มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กุ๊กไก่มีเรื่องใหม่มาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะเป็นมินิซีรีส์ชื่อเรื่องแม่ครัวน้อยแห่งจวนแม่ทัพเปิดเรื่องมาก็ได้เห็นความสามารถอันน่าทึ่งของซูเฉียนเฉียนนางเอกของเรื่องที่กำลังทำกับข้าวอยู่ความที่พ่อนางเอกเนี่ยเป็นผู้ตรวจการต้องตรวจตราเหล่าขุนนางในใต้ล่างานระตัวไม่ค่อยจะมีเวลากลับบ้านแต่วันนี้ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานางเอกก็เลยลงมือทำอาหารด้วยตัวเองนางเอกนะห่อเกี๊ยวแบบพิถีพิถันแล้วก็บรรจงเอาลงต้มในน้ำซุปโอ้โหน่ากินมากแต่จู่ๆอิงสาวใช้คนสนิทนางเอกก็วิ่งหน้าตาตื่นมาบอกว่าหน้าจวนมีทหารมาล้อมไว้เพื่อจับตัวพ่อข้อหาขายชาติแถมยังตัดสินโทษตัดหัวผู้ชายทุกคนในตระกูลส่วนผู้หญิงจะถูกเนรเทศไปชายแดนภาพก็ตัดไปที่นางเอกใส่ชุดนักโทษใส่ตรวนเดินไปที่ชายแดนด้วยอากาศสุดหนาวเหน็บผู้คุมก็โหดเกินเอาแส้ฟาดแม่นางเอกที่สะดุดล้มพอนางเอกเข้าไปช่วยก็โดนแส้ฟาดซ้ำๆน่าสงสารทหารพูดขึ้นว่ามีคนจ้างให้ฆ่าตระกูลสู่เพื่อให้ไร้ผู้สืบสกุลที่นี่ไม่มีคนเหมาะเป็นที่ฝังศพพอดีเลยแล้วก็ชักดาบขึ้นมากำลังจะฟันลงที่นางเอกแต่ป้านางเอกมาขวางไว้จนแขนขาดโอ้ยทหารอีกคนเลยเข้ามาใช้ดาบฟันนางเอกอีกครั้งแต่นางเอกใช้โซ่ที่ล่ามแขนรับเอาไว้แต่ว่ายังไงนางเอกก็สู้แรงผู้ชายไม่ได้ดาบฟันเข้าที่ไหล่นางเอกกำลังโดนบีบคอจนเกือบสิ้นใจญาตินางเอกที่อยู่ข้างหลังเข้ามาช่วยกัดหูทหารจนขาดแล้วก็ให้นางเอกวิ่งหนีแต่นางเอกคลานกลับมาหาท่านแม่ทหารที่ยังรอดชีวิตอีกหนึ่งก็เลยใช้ดาบสังหารท่านแม่ต่อหน้าต่อตานางเอกถึงจะมีดาบเสียบอยู่ท่านแม่ก็พยายามทุ่มสุดตัวให้ทหารไม่ทำร้ายลูกสาวนางเอกโมโหมากใช้โซ่ที่พันมือเอาไว้ทุบทหารจนสิ้นใจไปเลยแล้วนางเอกก็รีบเข้าไปดูท่านแม่ก่อนท่านแม่จะจากไปก็สั่งให้นางเอกไปหาผู้อาวุโสที่จวนแม่ทัพเพราะว่าตระกูลซูกับจวนแม่ทัพมีสัญญามั่นหมายกันอยู่นางเอกต้องแต่งเข้าจวนแม่ทัพเพื่อพลิกคดีให้กับบ้านเราแล้วศัตรูตัวจริงของนางเอกก็เผยตัวด้วยความรวดเร็วยังก็ความไวแสงนางก็คือหมิงจูท่านหญิงแห่งจวนหนิงอันโหนางเป็นตัวการทำให้บ้านนางเอกพังเพราะพ่อนางเอกส่งสารพุ่งเป้ามาที่จวนของบ้านนางก็เลยจัดการตัดตอนซะสิ้นซากแล้วยังวางแผนเตรียมจัดการจวนแม่ทัพเป็นคิวต่อไปภาพตัดมาที่จวนแม่ทัพนางเอกมาคุกเข่าหน้าจวนประกาศว่านางคือลูกสาวของอดีตผู้ตรวจการซูหยวนซานมาเพื่อมอบหนังสือแต่งงานพอนางเอกเข้ามาข้างในได้พบกับผู้อาวุโสถึงแม้หนังสือที่นางเอกเอามาเป็นของจริงแต่ว่าฮูหยินรองไม่ยอมให้มีการแต่งงานเกิดขึ้นเพราะชูเทียนเจ๋อลูกของนางเป็นหลานชายคนโตในตระกูลนางไม่ยอมให้ลูกแต่งงานกับลูกสาวของขุนนางชั่วส่วนฮูหยินใหญ่กลับรีบเชียร์ให้แต่งเพราะมันไม่เกี่ยวกับชูจวินเหย่าลูกของนางค่ะพอทะเลาะกันไม่จบผู้อาวุโสก็เลยถามนางเอกว่าถ้าไม่ยอมรับการแต่งงานครั้งนี้นางเอกจะทำไงนางเอกฟาดเลยว่าถ้าไม่ทำตามหนังสือสัญญานางเอกจะสาดเลือดใส่ตระกูลชูโอ้โหแล้วนางเอกก็ยังประกาศว่านางพร้อมตายอยู่ที่นี่ผู้อาวุโสเห็นนางเอกมุ่งมั่นขนาดนี้ก็เลยพาไปพบท่านเหิงที่แก่มากแล้วและเคยชอบอาหารที่ปู่นางเอกทำตอนนี้ท่านเหิงเป็นไม้ใกล้ฝั่งไม่ยอมกินอะไรมาหลายวันคือผู้อาวุโสให้โอกาสว่าถ้านางเอกทำให้ท่านเหิงกลับมาอยากอาหารได้ผู้อาวุโสจะขอพระราชทานอภัยโทษจากฮ่องเต้ให้นางเอกและยอมให้แต่งเข้าตระกูลชูนางเอกก็เลยทำน้ำแกงจากไก่ใส่ผักกาดขาวที่เป็นสูตรของท่านปู่นางมั่นใจว่าจะทำให้ท่านเหิงยอมกินแต่ว่าพอผู้อาวุโสเอาไปป้อนท่านเหิงก็ยังคงไม่ยอมเหมือนเดิมฮูหยินรองรีบเรียกเบ่าวมาจับตัวนางเอกไปส่งทางการแต่นางเอกวิ่งไปตักน้ำแกงใส่ปากท่านเหิงอย่างไวแล้วก็โดนพวกบ่าวลากตัวออกไปท่านเหิงทำหน้าเหมือนจำน้ำแกงที่กินเข้าไปได้แต่พูดอะไรไม่ออกเพราะแก่มากแล้วฮูหยินรองก็เลยสั่งลากตัวนางเอกไปโบยเพราะเสียมารยาทนางเอกถูกลากตัวไปมัดและโดนฟาดหลายครั้งนางเอกร้องไห้เสียงดังด้วยความเจ็บปวดแต่จู่ๆฮูหยินใหญ่ก็มาห้ามเพราะว่าท่านเหิงยอมกินข้าวแล้วและผู้อาวุโสก็จะขอพระราชทานอภัยโทษให้ยอมให้นางเอกแต่งเข้าตระกูลฉู่แล้วนางเอกดีใจมากแต่ก็เป็นลมสลบไปซะก่อนนางเอกยังฝันเห็นฉู่จวินเหย่ากำลังอุ้มลูกหมาตัวน้อยยืนเคียงข้างนางท่ามกลางหิมะแล้วนางเอกก็สะดุ้งตื่นพร้อมกับน้ำตาไหลอาบแก้มแต่นางเอกก็ยังคงคิดว่าคนใส่ร้ายตระกูลซูต้องเป็นคนมีอำนาจแน่ๆนางเอกต้องอาศัยกำลังของจวนแม่ทัพตามหาหลักฐานให้ได้แต่ตอนนี้ต้องพยายามยืนอยู่ในโจรให้มั่นคงก่อนส่วนความรักที่มีต่อพระเอกคงต้องหยุดแค่นี้นางเอกในอดีตที่แสนดีได้ตายไปแล้วตอนนี้นางต้องเข้มแข็งเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของตระกูลภาพตัดมาที่กลางตลาดแม่ทัพใหญ่ชูจวินเหยาพระเอกของเราได้รับชัยชนะกลับมาได้รับการยกย่องจากประชาชนอย่างมากเวอร์แต่พระเอกไม่สนใจคำชื่นชมจากสาวๆรีบกลับไปตระกูลซูแล้วก็ถึงได้รู้ว่านางเอกถูกเนรเทศไปแล้วพระเอกกำลังจะตามไปชายแดนไปช่วยนางเอกส่วนฉู่เทียนเจ๋อลูกชายคนโตของตระกูลฉู่เซ็งมากที่ตอนนี้นอกจากนางเอกจะอยู่ที่
ที่นี่ผู้อาวุโสยังเตรียมไปขออภัยโทษแล้วฮีก็ต้องแต่งงานกับนางเอกแต่ว่าหมิงจูตัวร้ายนางมีแผนจะทำให้นางเอกเสื่อมเสียศักดิ์ศรีและตายอย่างไรที่ฝังโอ้ยชีกับเทียนเจอจะร่วมมือกันใช่ไหมที่ห้องนางเอกสาวใช้เอาน้ำแกงเข้ามาให้กินพอกินไปไม่กี่คำนางเอกก็มึนหัวแล้วก็ร้อนรุ่มไปหมดแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในห้องนางเอกจะปลุกปล้ำซึ่งนางเอกก็คือแทบจะไม่ได้สติอยู่แล้วโอ้ยพล็อตพวกนี้มีตลอดเลยอะอีน้ำแกงแบบนี้เนี่ยหลังจากแอบวางยาสำเร็จแล้วส่งผู้ชายเข้าห้องนางเอกไปสาวใส่ก็วิ่งมาบอกผู้อาวุโสกับฮูหยินทั้งสองว่าแอบเห็นระหว่างที่ไปส่งข้าวว่านางเอกพาผู้ชายจากข้างนอกเข้ามาและกำลังทำเรื่องน่าอับอายทั้งหมดก็เลยยกขบวนไปที่ห้องนางเอกแต่พอเปิดประตูเข้าไปก็ช็อตฟิลหนักมากเพราะผู้ชายที่นอนทับนางเอกอยู่ถูกแทงตายแล้วนางเอกถือมีดในมือตัวสั่นไปหมดด้วยความกลัวฮูหยินใหญ่รีบเข้าไปช่วยถามว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกที่มือเต็มไปด้วยเลือดเล่าว่าไม่รู้จักผู้ชายคนนี้จู่ๆก็บุกมาจะทำไม่ดีไม่ร้ายนางเอกก็เลยทำได้แค่ใช้ปิ่นปกป้องตัวเองฮูหยินร้องหาว่านางเอกโกหกเรียกชายชูเข้ามาแต่พอความจะแตกถึงได้โดนฆ่าจนตายใช่ไหมเนี่ยแล้วก็สั่งจะให้จับตัวนางเอกไปสอบสวนแต่นางเอกเลยแฉว่าสาวใช้ใส่ยาปลุกอารมณ์ในน้ำแกงแล้วให้ผู้ชายเข้ามาหวังทำลายชื่อเสียงนางแต่ก็ไม่มีใครเชื่อฮูหยินใหญ่เลยจะช่วยให้พิสูจน์โดยการบังคับให้สาวใช้กินน้ำแกงถ้วยเดียวกันจ้าระหว่างที่กรอกน้ำแกงใส่ปากสาวใช้ฮูหยินร้องก็คิดในใจว่าวิธีนี้ของเทียนเจ๋ออะไม่ได้ผลนี่นะอ้าวนางรู้แผนลูกชายด้วยหรอพอกินน้ำแกงไปไม่นานสาวใช้ก็เกิดอาการเหมือนนางเอกเป๊ะฮูหยินใหญ่เลยรีบถามว่าใครเป็นคนบงการฮูหยินร้องรีบเข้ามากระชากแขนสาวใช้ถามว่าใครทำแต่ดูเหมือนเป็นการขู่มากเลยอะว่าห้ามพูดสาวใช้สารภาพว่ามีคนจ้างมาแต่ว่าคนคนนั้นใส่หน้ากากก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครฮูหยินใหญ่เลยสั่งลงโทษให้หักขาสาวใช้แล้วไล่ออกจากโจรแม่ทัพไปซะหลังจากทุกคนออกไปจากห้องนางเอกจู่ๆเทียนเจ๋อก็เดินเข้ามาในห้องตอนแรกนางเอกไม่รู้จักว่าเป็นใครแต่ก็เดาออกได้ไม่นานแถมเทียนเจ๋อยังทำท่าจะลวนลามนางเอกอีกบอกว่าอีกไม่นานนางเอกก็ต้องเป็นของฮีอยู่แล้วนี่ทำไมไม่ยอมให้ฮีชื่นชมตอนนี้นางเอกตกใจแต่ค่อยๆนอนลงแล้วท้าทายว่ากล้าก็เข้ามาดิตามสัญญาของบรรพบุรุษนางต้องเป็นภรรยาของหลานชายคนโตนานแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าพิธีถ้าพฤติกรรมไม่เหมาะสมนี่ลือออกไปคงมีแต่จะทำให้โจรแม่ทัพขายหน้าเทียนเจ๋อใช้มือบีบคอนางเอกให้ลุกแล้วพูดด้วยท่าทางน่ากลัวว่าคนชั้นต่ำอย่างนางเอกคิดใช้การแต่งงานเข้าโจรแม่ทัพมีแผนอะไรกันแน่พูดจบปุ๊บเทียนเจ๋อก็ออกจากห้องไปหลังจากนั้นเทียนเจ๋อก็ไปหาหมิงจูบอกแผนไม่สำเร็จหมิงจูเริ่มรู้ว่านางเอกก็ไม่ธรรมดาแต่นางก็มั่นใจในความฉลาดของตัวเองจ้าเพราะนางไปขอให้ท่านพ่อเข้าวังไปของานแต่งงานของนางกับเทียนเจ๋อแล้วพรุ่งนี้ราชโองการต้องมาถึงโจรแน่นอนเทียนเจ๋อหัวเราะแล้วก็กระโดดขึ้นโต๊ะไปขย้ำหมิงจูสองคนนี้ที่จริงเทียนเจ๋อไม่ได้รู้เลยว่าในใจหมิงจูไม่ได้รักฮีแค่ต้องการกำจัดพระเอกที่เป็นผู้ครอบครองตราพยัคฆ์ของโจรแม่ทัพส่วนพระเอกก็ตามรอยนางเอกไปจนถึงชายแดนไปเจอบริเวณที่เกิดการต่อสู้แล้วก็เจอศพสตรี3ศพที่เป็นคนของตระกูลซูแต่ไม่เจอนางเอกพระเอกก็เลยคาดว่านางเอกน่าจะเป็นคนฝั่งคนพวกนี้แล้วก็มีทหารเข้ามาบอกจื่อเสวียนคนสนิทของพระเอกว่าสาวใช้ที่ชื่ออิงอิงถูกขายไปให้หอนางโลมพระเอกเลยไปช่วยที่แน่โจรแม่ทัพทุกคนมาคุกเข่ารับราชโองการให้เทียนเจ๋อแต่งกับหมิงจูแหมนางเส้นใหญ่จริงปาดหน้าแต่งงานก่อนซะได้ส่วนพระเอกยังคงออกตามหานางเอกไปทั่วแต่ก็ไม่เจอโอ๊ยฉันจะบ้าตายกลับจนมาก็เจอแล้วค่ะพี่ฮูหยินใหญ่มาปลอบใจนางเอกว่าถึงจะทำตามสัญญาแต่งงานไม่ได้แต่ผู้อาวุโสก็ไปขอพระราชทานอภัยโทษให้นางเอกแล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพรุ่งนี้นางจะให้คนคุ้มกันนางเอกออกไปนอกเมืองแล้วก็เช็ดน้ำตาให้นางเอกด้วยตัวเองที่จริงฮูหยินใหญ่ดูอ่อนโยนมากเลยอะพอทุกคนออกไปนางเอกก็คิดว่าจะทำยังไงให้กลับเข้ามาในโจรแม่ทัพได้เพราะต้องอาศัยอำนาจของโจรแม่ทัพเท่านั้นนางเอกถึงจะแก้แค้นได้อิงอิงถูกขายไปให้หอนางลมชีพยายามหนีหลายครั้งแต่ก็ถูกจับตัวกลับมาทุกครั้งจู่ๆจือเสวียนก็บุกมาช่วยอิงอิงไว้โอ้โหเก่งอยู่นะสู้กับคนของหอนางลม2คนได้อยู่หมัดพาตัดมาที่หมิงจูพอนางรู้ว่านางเอกได้รับการอภัยโทษและเตรียมไปอยู่นอกเมืองก็ไม่วายสั่งลูกน้องไปจัดการทันทีที่นางเอกออกจากจวนแม่ทัพส่วนนางเอกก่อนจะออกจากจวนก็เลยโชว์ฝีมือการทำอาหารเพื่อตอบแทนที่ผู้อาวุโสช่วยให้ได้รับการอภัยโทษนางเอกทำอาหารหลายอย่างทุกอย่างคือแบบบรรจงและตั้งใจทำเป็นพิเศษพอฮูหยินใหญ่กับผู้อาวุโสเห็นอาหารที่นางเอกทำให้ก็ถึงกับออกปากอยากให้นางเอกอยู่ต่อแต่มันเป็นไปไม่ได้ก็เลยจะคุ้มกันนางเอกอย่างดีแล้วให้ไปอยู่บ้านน้องชายฮูหยินใหญ่ก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อนางเอกยิ้มรับขอบคุณในความเมตตาระหว่างที่นางเอกเดินกลับห้องพระเอกก็เข้าจวนมาพอดีแต่ว่าทั้งคู่สวนกันไม่เห็นกันพระเอกเข้ามาหาขอให้ผู้อาวุโสไปขอพระราชทานงานสมรสให้แต่ว่าตัวเองไม่อยากแต่งกับองค์หญิง
หญิงซีเหยาอย่างที่ทั้งสองคนเข้าใจอยากแต่งกับนางเอกฮูหยินใหญ่ตกใจมากเพราะนางเอกเป็นลูกของผู้กระทำผิดแต่ทั้งสองคนก็เลยไม่ยอมบอกความจริงพระเอกแต่กระบอกนางเอกถูกเนรเทศไปชายแดนไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงพระเอกก็ยังดื้อขอให้ท่านย่าไปขอพระราชทานอภัยโทษแล้วก็งานแต่งให้ด้วยฮูหยินใหญ่เลยตัดบทว่าเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ต้องวางแผนระยะยาวจากนั้นก็เอาน้ำแกงให้กินพระเอกตอนแรกจะไม่กินแต่พอเห็นก็รู้ทันทีว่าเป็นฝีมือนางเอกแน่ฮูหยินใหญ่เลยต้องสารภาพความจริงว่านางเอกกำลังจะออกไปอยู่ที่นอกเมืองแล้วพอหมิงจูรู้ว่านางเอกออกจากจวนก็สั่งให้องครักษ์เงาลงมือทันทีเพราะต้องการทำลายทุกอย่างของนางเอกโอ้ยจงเกลียดจงชังอะไรเขาขนาดนั้นคะเธอส่วนนางเอกนะเดินตามผู้คุ้มกัน2 คนอยู่ในป่าจู่ๆทั้งสองกลับชักดาบขึ้นมาแล้วภาพก็ตัดไปพระเอกตามมาทีหลังเห็นผู้คุ้มกัน2 คนนอนตายอยู่แต่ไม่เจอตัวนางเอกก็เลยแกะรอยตามอีกทีนึงส่วนนางเอกถูกมัดแขนมัดขาอยู่ในบ้านหลังนึงมีผู้ชาย2 คนกำลังตำเกลือกับพริกแล้วก็เอาเกลือมาเทใส่ปากนางเอกแล้วก็เอาพริกมาทาตาโอ้ยนางเอกร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดจู่ๆหมิงจูก็เดินเข้ามาสั่งให้แก้มัดนางเอกตอนนี้นางเอกกลับไม่สามารถลืมตามมามองคนที่สั่งฆ่านางได้เพราะว่ามีแต่พริกเต็มหน้าหมิงจูถือเหล็กแหลมที่เผาไฟไว้ในมือแล้วพูดว่าแค่ใช้แผ่นนิดหน่อยก็ฆ่าคนในตระกูลสู่ไปได้เกือบหมดนางเอกพยายามถามว่าใครที่ทำร้ายนางก็เลยโซซัสโซเซจนมือโดนเข้ากับเหล็กร้อนๆหมิงจูเลยใช้เหล็กร้อนหน้าไปตามตัวนางเอกหลายครั้งโอ้ยฉันจะร้องไห้ตามแล้วเนี่ยนางเอกถูกทรมานแต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าใครคือเป็นคนบงการฆ่าล้างตระกูลซูเพราะว่าลืมตาขึ้นมาไม่ได้ที่ข้างนอกมีทหารหมิงจูเฝ้าอยู่แต่พระเอกบุกมาแบบเหาะมาอย่างเร็วเลยทุกคนแล้วจัดการพวกตัวร้ายภายในเวลาอันสั้นพอหมิงจูได้ยินเสียงว่ามีคนบุกมาก็เลยสั่งให้ลูกน้องตัดแขนตัดขานางเอกให้กลายเป็นคนพิการแล้วก็หนีไปลูกน้องกำลังจะลงมือแต่พระเอกมาขวางไว้จนตัวเองบาดเจ็บส่วนนางเอกก็สลบไปเลยพระเอกรีบอุ้มนางเอกออกมาแล้วให้ลูกน้องจัดการคนร้ายที่จับไว้ได้บอกห้ามรอดไปได้สักคนพระเอกพานางเอกกลับมาที่จวนแล้วก็ดูแลอย่างดีตานางเอกคือแบบแดงก่ำจนต้องพันผ้าไว้ส่วนที่แขนก็มีแต่รอยไหม้พระเอกคือคอยดูแลอย่างดีแล้วก็สาบานว่าชาตินี้จะไม่ให้นางเอกถูกทำร้ายอีกแล้วใครที่คิดร้ายนางเอกจะต้องชดใช้เป็นร้อยเท่าส่วนเทียนเจ๋อได้รับรายงานจากลูกน้องว่าตอนนี้สำนักราชเลขาได้ร่างพระราชโองการงานแต่งงานของพระเอกกับองค์หญิงซีเหยาแล้วอีกไม่กี่วันจะมีการประกาศแต่เทียนเจ๋อไม่ยอมให้เกิดขึ้นเพราะถ้าพระเอกแต่งกับองค์หญิงนะตำแหน่งผู้นำตระกูลฉู่ต้องตกเป็นของพระเอกเทียนเจ๋อก็เลยคิดวางแผนจะฆ่าพระเอกให้ได้ระหว่างที่พระเอกอาบน้ำอยู่ในห้องในใจก็คิดถึงอดีตที่เคยมีความรักกับนางเอกตอนนั้นนางเอกไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงแต่ก็ยังรักพระเอกด้วยใจจริงจู่ๆนางเอกก็สะดุ้งตื่นแล้วก็ร้องโวยวายพระเอกรีบเข้าไปปลอบและเปิดผ้าให้ดูว่าเป็นพระเอกเองไม่ใช่คนอื่นพอนางเอกเห็นว่าเป็นพระเอกก็รีบโผล่ไปกอดเลยพระเอกบอกความจริงว่าตัวเองคือแม่ทัพใหญ่ของตระกูลชูพอรู้ว่าเกิดเรื่องกับบ้านนางเอกก็รีบออกตามหาโชคดีที่ไปช่วยนางเอกได้ทันส่วนเรื่องตระกูลซูพระเอกจะสืบหาความจริงให้เองบอกนางเอกเลิกกังวลได้แล้วจื่อเซวียนมารายงานพระเอกว่าคนที่จับตัวนางเอกไปน่าจะเป็นคนจวนหนิงอันโหแต่นางเอกสงสัยว่าตระกูลซูไม่เคยล่วงเกินหรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะเป็นสัญญางานแต่งงานระหว่างนางกับเทียนเจ๋อหรือเปล่าพระเอกก็เลยสั่งให้ลูกน้องไปตามสืบทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ที่จวนหนิงอันโหซะเลยเพราะต้องการคืนความยุติธรรมให้นางเอกให้ได้ไม่นานจื่อเซวียนก็มารายงานข่าวใหญ่ให้พระเอกรู้ว่าฮ่องเต้มีพระราชโองการจะพระราชทานงานแต่งให้พระเอกกับองค์หญิงซีเหยาผู้อาวุโสรับราชโองการมาแล้วคนทั้งเมืองก็รู้แล้วเช่นกันพระเอกรีบให้คำมั่นกับนางเอกว่าพระเอกมีนางเอกคนเดียวในใจเรื่องนี้พระเอกจะหาทางจัดการเองแล้วพระเอกก็รีบไปปรึกษาคู่หญิงใหญ่ที่กำลังเครียดเพราะถ้าฝ่าฝืนราชโองการอาจจะโดนฆ่าล้างตระกูลได้แต่พระเอกคิดว่าราชโองการนี้ฝ่าฝืนไม่ได้ก็จริงแต่สามารถปรับเปลี่ยนได้เพราะว่าฮ่องเต้พูดแค่ว่าจะมอบงานแต่งให้ไม่ได้มีข้อจำกัดอื่นๆพระเอกก็เลยจะแต่งงานกับนางเอกก่อนพอได้ยินแผนลูกชายปุ๊บฮูหยินเองก็คิดว่าเป็นแผนที่ดีแต่ต้องบอกว่านางเอกท้องอยู่แต่งเข้ามาก็จะได้เป็นแค่อนุภรรยาส่วนฮ่องเต้ก็จะไม่สามารถทำอะไรตระกูลฉู่ได้ถึงแม้ว่าเบื้องหลังคงอยากโจมตีบ้านพวกเราไม่น้อยไม่นานจวนแม่ทัพก็จัดงานมงคลพร้อมกันถึง2คู่เป็นนางเอกแต่งงานกับพระเอกแล้วก็หมิงจูแต่งงานกับเทียนเจ๋อเจ้าสาว2 คนนี้ลงจากเกี้ยวพร้อมกันแต่นางเอกใส่ชุดขาวเล่นเอาฮูหยินกับชาวบ้านตกใจยกใหญ่ที่นางเอกใส่ชุดไว้ทุกข์ในงานมงคลแบบนี้
นางเอกใส่ชุดขาวลงมาจากเกี้ยวพร้อมเสียงกลด่าของชาวบ้านที่บอกว่าไม่เหมาะสมขนาดฮูหยินใหญ่ยังน่าเสียแต่พระเอกเดินมารับนางเอกในชุดสีขาวเช่นกันส่วนหมิงจูกับเทียนเจ๋ออยู่ในชุดสีแดงตรงธีมค่ะพระเอกบอกกับแม่ว่าวันนี้เป็นวันที่7ของการไว้ทุกข์ให้พ่อนางเอกขอให้แม่ให้อภัยด้วยพอได้ยินเหตุผลฮูหยินใหญ่ก็เก็ตแล้วประกาศบอกชาวบ้านว่านางเอกไว้ทุกข์แบบนี้เพราะอยากรักษาความรู้สึกเก่าๆเพื่อมุ่งไปสู่ชีวิตใหม่นางเอกกตัญญูนับเป็นเกียรติที่ลูกชายของนางได้แต่งงานด้วยตระกูลฉู่ขอต้อนรับสะใภ้เข้าเรือนแต่จู่ๆฮูหยินรองก็แตะเบรกรอฟรีค่ะว่านางเอกแต่งมาเป็นอนุภรรยาห้ามเข้าประตูหลักเทียนเจ๋อก็เห็นดีเห็นงามกับแม่ตัวเองว่าแค่แต่งวันเดียวก็โชคร้ายซะแล้วตัวเองเป็นพี่ชายคนโตต้องสำคัญกว่าแต่พระเอกไม่สนคำพูดของใครรีบอุ้มนางเอกเข้าประตูไปเลยมีแม่ตัวเองยืนปรบมือยกใหญ่เทียนเจอเข้ามาในจวนลูกน้องก็รีบมาบอกว่าวางยาไว้ในเครื่องดื่มพระเอกแล้วเพราะวันนี้พระเอกต้องดื่มเหล้าเยอะเทียนเจอรีบให้เอาออกเพราะวันนี้เป็นวันมงคลไม่ควรจะมีใครตายลูกน้องจอมทึมก็เลยรีบไปทำตามคำสั่งในตำหนักหมิงจูกำลังโมโหเพราะนางเอกแย่งซินไปหมดจู่ๆนางเอกก็เดินเข้ามาพร้อมกล่องไม้และบอกว่านางเป็นตัวแทนของดวงวิญญาณนับร้อยของตระกูลซูมามอบของขวัญให้ไม่รู้ว่าหมิงจูจะกล้ารับไหมหมิงจูหงายการ์ดคนดีทันทีบอกนางไม่รู้ว่านางเอกพูดเรื่องอะไรแต่คนทั่วโลกรู้ดีกันหมดนะว่าตระกูลซูขายชาติต่อให้ถูกใส่ความคนตายไปแล้วจะทำอะไรได้นางเอกถึงจะแค้นใจมากแต่ก็ยังไร้หลักฐานว่าหมิงจูเป็นคนทำนางเอกกลับมาบอกอิงอิงว่าหมิงจูต้องอยู่เบื้องหลังการตายของตระกูลซูแน่แต่จะประเมินนางตัดไม่ได้เด็ดขาดเพราะดูแล้วหมิงจูน่าจะวางแผนแยบยลมากต่อไปอยู่ในตระกูลฉู่ให้ระวังให้ดีห้ามใครจับจุดอ่อนได้แล้วนางเอกก็เชื่อว่าต้องมีการวางแผนหลอกลวงมากมายในบ้านหลังนี้ถ้าไม่ระวังจะเป็นอันตรายถึงชีวิตฮูหยินใหญ่เข้ามาบ่นนางเอกที่ทำอะไรบุ่มบ่ามไม่น่าแต่งชุดแบบนี้ในวันมงคลเพราะผู้อาวุโสให้ความสำคัญกับหน้าตาและชื่อเสียงแต่ก็ยังเอ็นดูนางเอกในฐานะลูกสะใภ้บอกนางเอกว่าที่วันนี้ช่วยพูดไม่ใช่เพราะรักษาหน้าตัวเองแต่ว่าเป็นคำพูดจากใจต่อจากนี้นางกับลูกชายจะช่วยปกป้องดูแลนางเอกอย่างดีอ่ะโชคดีไปนะแม่ผัวน่ารักนอกจากจะปลอบใจนางเอกยังบอกว่านางช่วยปล่อยข่าวว่านางเอกตั้งครรภ์แล้วดังนั้นตอนนี้นางเอกต้องรีบมีหลานให้ได้ในจวนพระเอกนั่งคุยกับนางเอกพระเอกกำลังสืบเรื่องที่เกิดขึ้นกับตระกูลซูถึงจะเจอว่าเกี่ยวข้องกับจวนหนิงอันโหแต่ก็ไม่เจอหลักฐานแต่ว่าอีกไม่นานต้องได้เจออะไรแน่พระเอกหันไปสั่งงานจื่อเสวียนให้ตามสืบต่อไปแต่จื่อเสวียนไม่ได้สนใจเพราะกำลังเล่นกับฉางเซิงหมาตัวน้อยที่นางเอกเลี้ยงไว้แล้วก็สวีทกับอิงอิงไปด้วยจื่อเสวียนกลัวโดนดุเลยรีบบอกพระเอกว่าวันนี้เป็นคืนเข้าหอไม่ควรคุยเรื่องงานแล้วก็รีบออกจากห้องหอไปเลยปล่อยให้คู่บ่าวสาวเขาได้สวีทกันพระเอกก็เลยเอื้อมไปจะช่วยถอดเสื้อให้นางเอกแต่นางเอกเบรกก่อนว่านางจะไว้ทุกข์ให้ตระกูลซู3 ปีดังนั้นไม่ควรร่วมหอพระเอกน่าเสียแล้วอ้างว่าแต่ท่านแม่เร่งให้มีทายาทนะเพราะว่าปล่อยข่าวไปแล้วไงนางเอกเขินๆแล้วก็บอกว่ามันก็เป็นสถานการณ์พิเศษอยู่นะหน้าตาพระเอกดูมีความหวังขึ้นมาทันทีโอ้โหสรุปแล้วพระเอกก็แห้วค่ะเพราะว่านางเอกแค่อนุญาตให้นอนห้องเดียวกันได้เฉยๆโถดูหน้าพระเอกมีความหงอยไป8 ตลบเพราะต้องลงไปนอนที่พื้นแถมต้องนอนกับน้องหมาแต่พอนางเอกหลับพระเอกก็แอบย่องไปนอนมองหน้านางเอกแล้วก็คิดถึงอดีตดีๆด้วยกันพระเอกก้มท่าจะจูบแต่ว่านางเอกขยับตัวปุ๊บพระเอกก็กลัวมากรีบวิ่งลงไปนอนที่พื้นเหมือนเดิมโถคืนเข้าหอแท้ๆนอนเหงาคนเดียวซะได้เช้าวันรุ่งขึ้นสะใภ้ใหญ่หมิงจูยกน้ำชามาคารวะผู้อาวุโสแล้วก็พูดจาเน็บแนมนางเอกตามสไตล์พอถึงคิวนางเอกตั้งใจทำน้ำแกงบำรุงสุขภาพมาให้ด้วยตัวเองดูแล้วผู้อาวุโสก็ปลื้มไม่น้อยแต่จู่ๆหมิงจูก็พูดว่านางเอกท้องแล้วเดี๋ยวจะให้หมอจัดยาบำรุงมาให้แถมหมอนางนะยังสามารถจับชีพจรแยกเพศทารกได้ด้วยอีกต่างหากแหมดูก็รู้ว่าอยากจะแฉไม่ได้หวังดีสักนิดพอผู้อาวุโสได้ยินก็รีบให้ตามหมอมาเลยจะได้ช่วยจับชีพจรให้นางเอกฮูหยินใหญ่พยายามขัดแต่ดูเหมือนจะเฟลเพราะผู้อาวุโสอยากรู้ว่าจะได้หลานผู้ชายหรือว่าผู้หญิงแป๊บเดียวหมอหวังก็มาถึงอย่างไวแหมจังหวะมันโบ๊ะบะไปหรือเปล่าถึงจะรู้ว่าโดนหาเรื่องแต่นางเอกก็ปฏิเสธไม่ได้ต้องให้หมอหวังตรวจชีพจรพอนั่งจับชีพจรอยู่พักใหญ่หมอหวังก็บอกว่าโอ๊ยไม่เห็นสัมผัสได้ถึงอะไรเลยฮูหยินรองรีบทำเป็นสงสัยว่าหรือจะเป็นเรื่องโกหกถ้าเป็นการตั้งครรภ์ปลอมๆน่าจะขายหน้านะทางจวนไม่ทับรู้กันหมดแล้วแบบนี้ผู้อาวุโสจะเอาหน้าไปไว้ไหนจู่ๆพระเอกก็จับไหล่หมอหวังบอกให้ลองจับชีพจรมาอีกทีคราวนี้ท่านหมอรีบอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายแต่ว่าเป็นชีพจรคนตั้งท้องอาจจะเป็นเพราะอายุครรภ์ยังน้อยก็เลยยืนยันเพศไม่ได้อ้าวหมิงจูกับฮูหยินรองนี่แบบหน้าแตกไปเลยค่ะ
พอออกมาจากตำหนักผู้อาวุโสนางเอกรีบถามว่าเกิดอะไรขึ้นจู่ๆหมอก็เข้าข้างเราแต่พระเอกบอกว่าไม่รู้เหมือนกันเดาว่าอาจจะกลัวตัวเองมั้งเพราะว่าพระเอกเป็นแม่ทัพใหญ่ความจริงแล้วฮูหยินใหญ่เดินเข้ามาเฉลยว่าเป็นฝีมือฮูหยินใหญ่ต่างหากโอ้โหปรบมือให้ท่านแม่ไปเลยจ้ารอบคอบมากฮูหยินใหญ่สั่งให้ทั้งคู่ตามไปที่ตำหนักเพื่อไปกินน้ำแกงบำรุงให้ตั้งครรภ์พระเอกกับนางเอกก็เลยต้องยอมเพราะไม่มีใครรู้ว่าทั้งคู่ยังไม่ได้ร่วมหอค่ะคำนั้นฮูหยินใหญ่บอกกับนางเอกพระเอกว่าอย่าไปเคร่งเรื่องประเพณีมากถ้าคนอื่นรู้ว่านางเอกท้องทิพย์ถือเป็นการหลอกลวงฮ่องเต้ตอนนี้ฝากความหวังไว้ที่นางเอกหมดแล้วอีกอย่างฮูหยินใหญ่อยากอุ้มหลานมากด้วยจากนั้นฮูหยินใหญ่ก็รีบอุ้มฉางเซิ่งออกจากห้องไปแถมยังใส่กุญแจหน้าห้องไม่ยอมให้ใครเข้าไปกวนแล้วก็ไม่ให้ทั้งคู่ออกมาข้างนอกไม่มีก้างขวางคอแล้วพระเอกก็จับมือนางเอกบอกว่าท่านแม่พูดถูกแล้วก็ขยับเข้ามาอย่างใกล้พระเอกจับมือเข้าไปใกล้นางเอกบอกว่าท่านแม่พูดถูกไม่ควรหลอกลวงฮ่องเต้นะแต่นางเอกไม่ค่อยอยากยอมบอกว่าพระเอกไม่ใช่คนขี้ขลาดแต่ว่าเจ้าเล่ห์มากกว่าพระเอกก็เลยบอกว่าเราเป็นผัวเมียกันความคิดไม่ถูกต้องทุกอย่างล้วนเป็นความคิดที่ถูกต้องอากาศวันนี้ก็ร้อนนะแล้วก็จู่โจมเข้าไปจูบเลยจากนั้นทั้งคู่ก็ค่อยๆเอนกายบนเตียงแล้วก็จูบกันรัวๆเลยค่ะแต่ว่านางเอกกัดปากพระเอกจนเลือดออกพระเอกก็เลยรีบเบรกตัวเองแล้วไปสงบสติอารมณ์ด้วยการอาบน้ำในห้องอาบน้ำจื่อเซวียนมารายงานว่าส่งคนไปตามหามือปราบจางที่เป็นคนรวบรวมหลักฐานของตระกูลซูแล้วแต่ว่ามือปราบจางหายตัวไปครอบครัวก็ไม่มีเพราะก่อนเกิดเรื่องกับตระกูลซูครอบครัวของมือปราบจางถูกส่งตัวออกไปหมดสงสัยจะกลัวว่าคนอื่นจะจับจุดอ่อนได้พระเอกเลยสั่งให้ตามตัวให้พบทันทีคิดว่ามือปราบจางเป็นเบาะแสสำคัญตัดมาที่กลางป่าหมอหวังถูกลูกน้องหมิงจูจับตัวไว้หมอรีบบอกว่าฮูหยินใหญ่มองแผนเราออกด้วยคำพูดไม่กี่คำแถมยังหาครอบครัวของตัวเองเจอก็เลยถูกบีบจนไร้ทางเลือกหมิงจูเลยรู้ว่าต่อไปนี้จะวางแผนลวกๆไม่ได้แล้วก็ถามท่านหมอว่านางเอกไม่ได้ท้องจริงใช่ไหมซึ่งหมอก็ยอมบอกความจริงว่าไม่ได้ท้องแต่ถึงขนาดพูดขนาดนี้แล้วหมิงจูก็ยังไม่ยอมปล่อยให้หมอรอดไปได้น่าสงสารเนอะส่วนนางเอกออกมาเก็บดอกไม้แล้วสั่งอิงว่าต่อจากนี้จะกินอาหารที่ทำเองและก่อนกินจะใช้เข็มตรวจสอบพิษเพราะว่าไว้ใจใครไม่ได้นางเอกเข้าครัวมาทำขนมใช้กลีบดอกไม้ที่เก็บมาทำเป็นรูปดอกไม้สวยน่ากินมากที่ห้องฮูหยินรองนางคิดว่าลูกสะใภ้นางถึงจะเป็นผู้หญิงสูงศักดิ์แต่หากอยากยืนหยัดอยู่นี่ยังต้องเรียนรู้อีกมากเลยสั่งสาวใช้ให้ไปเรียกหมิงจูมาพบไม่นานพอหมิงจูมาฮูหยินรองก็อบรมเลยว่าหมิงจูเป็นภรรยาหลานชายคนโตของตระกูลชูต่อไปตระกูลชูจะกลายเป็นของทั้งคู่ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ต้องระวังมีอะไรมาปรึกษานางได้อย่างการพาหมอหวังเข้ามาไม่ใช่วิธีที่รอบคอบซึ่งมันกลายเป็นการแหวกย่าให้งูตื่นแล้วถึงจะไม่พูดตรงๆแต่หมิงจูก็เข้าใจว่าฮูหยินรองอยากเตือนให้รู้สถานะของตัวนางก็เลยได้แต่ตอบไปว่ายินดีรับคำสั่งสอนแต่ว่าเย่เอ๋อสาวใช้หมิงจูกลับสมน้ำหน้าเยอะหยันในสิ่งที่ฮูหยินรองกำลังพูดฮูหยินรองดันเห็นก็เลยสั่งให้สาวใช้เข้าไปตบสั่งสอนเย่เอ๋อหมิงจูไม่เข้าข้างและไม่ช่วยใดๆแล้วก็ยังรีบขอโทษฮูหยินที่สาวใช้นางเสียมารยาทฮูหยินรองก็เลยเหน็บแถมไปอีก1กรุบเบาๆแล้วมอบกำไลหยกที่นางได้จากผู้อาวุโสตอนแต่งเข้าจวนใหม่ๆให้หมิงจูพอออกจากจวนหมิงจูก็โยนกำไลให้เย่เอ๋อทันทีเพราะโกรธที่โดนดูถูกแต่นางก็คิดว่าตอนนี้ยังต้องพึ่งพาอยู่ไว้ต่อไปมีโอกาสค่อยมาคิดบัญชีทีหลังวันต่อมาสาวใช้ฮูหยินรองจู่ๆก็แกล้งทำน้ำหกใส่อิงพออิงจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ทำเป็นแนะนำว่าอย่าเดินมั่วซั่วแบบที่ตัวยังเปื้อนแบบนี้เพราะในจวนมีกฎว่าถ้าสาวใช้เสียมารยาทจะถูกลงโทษแล้วนางก็อยากช่วยเพราะว่าห้องนางอยู่แถวนี้เองบอกเดี๋ยวเอาเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยนแล้วก็พาอิงเดินไปตัดไปที่หน้าห้องนางเอกอิงกลับโดนจับมัดไว้ฮูหยินรองมาโวยวายบอกนางเอกว่าอิงเป็นสาวใช้ชั้นต่ำคิดจะใส่ผ้าไหมได้ยังไงอิงพยายามบอกเหตุผลแต่ฮูหยินรองเรียกสาวใช้ให้ตบหน้าอิงทันทีนางเอกเข้าไปห้ามแล้วก็ตบหน้ากลับจนฮูหยินรองโมโหที่นางเอกกล้าตบสาวใช้ของนางเอกแอบหันไปเห็นว่าฮูหยินใหญ่กับผู้อาวุโสกำลังเดินมาเลยแกล้งยั่วโมโหจนฮูหยินรองตบหน้านางเอกแล้วก็นางเอกก็ร่วงลงไปกับพื้นฮูหยินใหญ่รีบตะโกนห้ามบอกนางเอกกำลังท้องอยู่แล้วพอนางเอกลุกขึ้นมากระโปรงนางเอกก็เต็มไปด้วยเลือดนางเอกร้องไห้ใหญ่โตแล้วหันไปว่าฮูหยินรองว่าทำไมต้องใจร้ายฆ่าลูกของนางด้วยโอ้โหการละครมากจ้านางเอกโดนฮูหยินรองตบจนเลือดออกแทงลูกนางเอกคือร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือดที่ไม่สามารถปกป้องลูกในท้องไว้ได้ฮูหยินรองรีบแก้ตัวว่านางไม่ได้ทำอะไรผิดนางเอกปลอมเปลือกจนฮูหยินใหญ่เข้าไปตบสั่งสอนซ้ำผู้อาวุโสสั่งลงโทษฮูหยินรองให้ไปคุกเข่าสำนึกผิดต่อหน้าบรรพบุรุษ
ในเรือนนางเอกฮูหยินใหญ่รีบถามว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกที่นอนสมอยู่ก็บอกว่าไม่อยากให้ข่าวลือเรื่องตั้งท้องปลอมเป็นผลเสียกับตระกูลชูเลยตัดสินใจให้ทุกคนคิดว่าแท้งเป็นทางออกที่ดีที่สุดซึ่งนางเอกติดสินบุญแม่นมจางเอาไว้แล้วให้ช่วยยืนยันว่าแท้งลูกจริงส่วนฮูหยินรองตอนแรกก็ไม่ได้กะโยนความผิดให้แต่เห็นนางชอบรังแกคนอื่นดีนักมีโอกาสเลยตามน้ำไปซะเลยพอฮูหยินใหญ่ได้ฟังก็เงียบไปเหมือนจะดุนะแต่จู่ๆก็หัวเราะด้วยความสะใจที่แก้ปัญหาได้2 เรื่องไปพร้อมกันแต่ก็ยังสั่งให้ปรึกษากับนางก่อนถ้าจะทำอะไรแบบนี้อีกแล้วก็แกล้งงอนนางเอกที่ไม่ยอมปรึกษาแถมไม่เคยทำน้ำแกงให้กินด้วยนางเอกก็เลยรีบบอกว่าอยากกินอะไรนางจะทำให้หมดเลยฮูหยินใหญ่รีบหยิบเมนูอาหารที่เตรียมไว้ให้ดูแต่บอกเลยว่ายาวเป็นหางว่าวเลยทีเดียวนางเอกก็ยังเต็มใจจะทำให้นะฮูหยินรองมานั่งคุกเข่าต่อหน้าบรรพบุรุษด้วยความแค้นหมิงจูเข้ามาไหว้บรรพบุรุษเพื่อขอให้ตัวเองมีทายาทไวๆพอหันมาเห็นฮูหยินรองก็ทำเป็นตกอกตกใจแล้วบอกว่าเห็นคนนั่งอยู่นึกว่าเป็นคนใช้ที่ทำผิดทำไมถึงเป็นท่านแม่ไปได้แหมมีความจิกกัดฮูหยินรองได้แต่คุกเข่าต่อไปทั้งที่รู้ว่าลูกสะใภ้ตั้งใจยั่วโมโหแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ไงในห้องนางเอกจื่อเซวียนรีบไปดูแก้มอิงอิงที่โดนตบไปหลายครั้งแต่อิงอิงก็อ้อนบอกว่าไม่เป็นอะไรมากส่วนนางเอกนั่งจิบน้ำชาคุยกับพระเอกเรื่องมือปราบจางที่ต้องตามหาที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนางเอกก็เลยอยากให้พระเอกเปลี่ยนแนวทางการสืบนางเอกตั้งใจจะเปิดร้านอาหารแล้วก็ทำให้มันเป็นร้านที่อร่อยที่สุดเป็นที่นิยมที่สุดเพื่อดึงดูดเจ้าหน้าที่ระดับสูงมากินข้าวว่ากันว่าคนเราจะพูดความจริงหลังดื่มดังนั้นก็ใช้จุดนี้แหละรวบรวมความลับเมืองหลวงและตรวจสอบหาหลักฐานพระเอกเห็นด้วยและพร้อมสนับสนุนเต็มที่แต่พอนางเอกของเงินลงทุนพระเอกก็ไม่มีจนจื่อเสวียนต้องยอมบอกว่าพระเอกจะมีเงินได้ยังไงตำแหน่งแม่ทัพเนี่ยเป็นตำแหน่งที่จนที่สุดในเมืองหลวงแล้วเงินเก็บกับเบี้ยหวัดทั้งหมดให้กับครอบครัวทหารที่เสียชีวิตไปนางเอกก็เลยต้องหาทางอื่นตกดึกตอนทุกคนหลับกันหมดจื่อเสวียนก็แอบเป่ายาสลบเข้าไปในห้องฮูหยินรองแล้วก็ลงมือสั่งสอนทุกคนที่ทำร้ายอิงอิงเช้าวันรุ่งขึ้นฮูหยินรองตื่นมาเห็นหน้าตัวเองก็ได้แต่ร้องกรีดด้วยความตกใจเพราะแก้มบวมจ้าส่วนหมิงจูก็กำลังเครียดเพราะตอนนี้นางเอกเริ่มสงสัยแล้วถ้าไม่รีบจัดการนางเอกกับพระเอกน่าจะต้องมีปัญหาตามมาแน่แต่เทียนเจ๋อไม่สนเพราะมั่นใจว่าทำลายหลักฐานไปหมดแล้ว2 คนนั้นไม่มีทางตามเจอหมิงจูยังคงไม่สบายใจเพราะตามหาตัวมือปราบจางไม่เจอก็เลยสั่งให้เพิ่มคนกับรีบตามหาตัวมือปราบจางให้ได้อย่าให้พระเอกหาเจอก่อนส่วนนางเอกก็รวบรวมเงินทั้งหมดแต่ก็ยังไม่พอที่จะเปิดร้านอาหารได้พระเอกเลยเดินไปหยิบดาบคิรีธาราที่ฮ่องเต้องค์ก่อนพระราชทานให้จื่อเสวียนเอาไปจำนำถึงแม้จะเสียดายมากแต่นางเอกบอกว่าไม่ต้องเพราะคงได้ไม่เท่าไรอยู่ดีนางเอกคิดว่าพรุ่งนี้จะทำอาหารชุดใหญ่ให้ท่านแม่เผื่อจะขอความช่วยเหลือได้บ้างวันรุ่งขึ้นนางเอกก็คือจัดเต็มฟูลคอร์สค่ะแต่ละอย่างออกมาหน้าตาน่ากินสุดๆแต่ตอนแรกไหนบอกจะทำอาหารชุดใหญ่แต่ไงทำแค่บะหมี่ชามเดียวเอาไปเสิร์ฟให้ท่านแม่ซึ่งแม่ก็งงเช่นกันนางเอกรีบให้เหตุผลว่าที่ทำบะหมี่เพราะหลายวันที่ผ่านมานางเอกกับพระเอกกินแต่บะหมี่มาตลอดแสดงความจนว่าสั้นแต่ท่านแม่เหมือนจะรู้ทันนะว่าทั้งคู่ต้องการเงินเลยสั่งให้สาวใช้คนสนิทหยิบกล่องใส่เครื่องประดับกับเงินจำนวนมากมาวางบนโต๊ะฮูหยินใหญ่เปิดหีบใส่เงินโชว์ว่านางมีตังค์เพียบแต่ไม่ยอมให้จนกว่านางเอกจะบอกมาว่าจะเอาไปทำอะไรนางเอกก็เลยบอกว่าจะเปิดร้านอาหารตอนแรกฮูหยินใหญ่ไม่อยากยอมเพราะว่าตอนนี้นางเอกอยู่เฉยๆก็สบายไปตลอดชาติแต่นางเอกให้เหตุผลว่าพระเอกไม่มีเงินเพราะเอาเบี้ยหวัดไปช่วยเหลือครอบครัวทหารที่เสียชีวิตในฐานะที่เป็นภรรยาก็อยากแบ่งเบาภาระสามีถ้าเปิดร้านและมีเงินจะสามารถช่วยทหารและประชาชนได้นี่เป็นวิธีปกป้องบ้านเมืองอีกทางหนึ่งด้วยฮูหยินใหญ่ถึงกับปรบมือให้กับความคิดสุดเลิศของนางเอกแล้วสั่งให้เดินหน้าลุยเลยแล้วก็เปิดหีบหยิบกำไลหยกออกมาให้1 อันนางเอกถึงกับช็อกไม่คิดว่าฮูหยินใหญ่จะใช้เงินประหยัดขนาดนี้โอ้ยอันเดียวมันจะไปทำถ้วยอะไรได้คะท่านแม่นางเอกนึกอะไรดีๆออกชวนพระเอกไปหาฮูหยินใหญ่อีกแต่ว่าคราวนี้แม่ไม่ยอมพบบอกว่าพักผ่อนอยู่นางเอกก็เลยตะโกนไปว่าหรือว่าไม่อยากอุ้มหลานแล้วเท่านั้นละจ้าฮูหยินใหญ่รีบมาพร้อมน้ำแกงหลายถ้วยเลยรอบนี้พระเอกกินไปถ้วยเดียวแล้วส่งซิกให้จื่อเสวียนช่วยลูกน้องก็รู้ดีรีบตะโกนบอกมีโจรบุกมาแล้วพระเอกก็วิ่งเลยค่ะนางเอกเลยต้องเป็นฝ่ายซดน้ำแกงที่เหลือรัวๆ
แล้วยิ่งซดฮูหยินใหญ่ก็ยิ่งเอาเครื่องประดับในกล่องยื่นให้เรื่อยๆนางเอกก็เลยกินคนเดียวจนหมดเกลี้ยงที่ตำหนักขณะพระเอกกินไปแค่ถ้วยเดียวยังร้อนรุ่มกว่าครั้งก่อนส่วนนางเอกกลับเข้ามาในสภาพคนเมาร้อนกว่าพระเอกหลายเท่าพอเจอหน้าพระเอกก็อ่อนอ้อนยั่วจนพระเอกแทบจะทนไม่ไหวจนได้อุ่นเตียกันในที่สุดเอาลุ้นอยู่นานค่ะสักทีนะแหมท่านแม่ทำสำเร็จจนได้ส่วนยายหมิงจูกำลังนั่งหวีผมสวยๆของนางอยู่แล้วถามถึงสามีที่ยังไม่กลับจวนเย่เลยบอกความจริงว่าเทียนเจิดไปติดหญิงชื่อว่าซิ่วเหลียนที่หอเทียนเซียงแล้วก็บ่นว่าไม่เข้าใจว่าหมิงจูไปชอบผู้ชายแบบนี้ได้ไงลามปาเบอร์นี้หมิงจูก็เลยหันไปตบสิคะถึงเทียนเจิดจะเลวยังไงก็เป็นสามีของนางสาวใช้ไม่มีสิทธิ์มาวิจารณ์แบบนี้เทียนเจิดกำลังนอนกกซิ่วเหลียนอยู่ที่หอเทียนเซียงจริงๆแต่ระหว่างที่กำลังก้มลงจะจูบหมิงจูกระบุกมาแบบไม่ทันตั้งตัวเทียนเจิดรีบผลักซิ่วเหลียนออกจากอ้อมอกโดยท่าทางกลัวเมียหมิงจูเลยสั่งให้จับตัวซิ่วเหลียนไปแก้ผ้าและสั่งสอนส่วนกับเทียนเจิดนางพูดเลยว่าจริงๆนางไม่สนนะว่าจะมีสาวๆกี่คนแต่จะมาหมกมุ่นกับนางลมตอนนี้ไม่ได้เพราะแผนการที่วางไว้ยังไม่สำเร็จและตอนนี้ก็จับตัวมือปรับจางได้แล้วเทียนเจอรีบบอกให้ข้าปิดปากแต่หมิงจูไร้กว่านั้นเพราะจะใช้มือปรับจางเป็นกับดักล่อพระเอกออกมาแล้วก็สังหารทิ้งนางเอกกำลังนั่งคำนวณเงินที่จะใช้เปิดร้านพระเอกก็เดินเข้ามาแล้วปรึกษาว่าก่อนเปิดร้านควรหาคนมีฝีมือที่ไว้ใจได้มาช่วยดูแลก่อนไหมซึ่งนางเอกก็เลือกผู้ช่วยเอาไว้แล้วในอดีตนางเอกเคยถูกนักเลงชื่อว่าจื่อเถิงกับลูกน้องจับตัวไปตอนแรกนางเอกก็กลัวแต่ที่จริงจื่อเถิงชอบทำอาหารมากและได้ยินว่านางเอกทำอาหารเก่งก็เลยอยากให้มาช่วยชิมอาหารของตัวเองแต่แค่นางเอกเห็นอาหารที่จื่อเถิงทำก็บอกได้เลยว่าผิดพลาดตรงไหนบ้างโดยที่ไม่ต้องชิมจื่อเถิงท้าให้นางเอกทำให้กินเพราะมั่นใจว่าของตัวเองอร่อยกว่านางเอกก็เลยโชว์เสน่ห์ปลายจวักทำหมูตรงพัวให้ชิมพอลูกน้องจื่อเถิงกินเข้าไปก็แทบกัดลิ้นด้วยความอร่อยจื่อเถิงชิมบ้างแล้วก็รู้ว่าที่จริงของนางเอกอร่อยกว่ามากๆเลยฝากตัวเป็นศิษย์นี่สินะคนที่นางเอกหามาช่วยนางเอกรีบเดินทางมาหาจื่อเถิงเพื่อบอกว่ากำลังจะเปิดร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในเมืองหลวงแต่ไม่สะดวกออกหน้าอยากให้จื่อเถิงปลอมเป็นเท่าแก่แทนที่หน้าจวนแม่ทัพพระเอกพานางเอกออกไปดูร้านที่จะซื้อในตลาดแต่มีทหารวิ่งมาบอกว่าเจอตัวมือปราบจางแล้วที่เข่าทิศเหนือของเมืองให้ลูกน้องเฝ้าอยู่พระเอกเลยรีบขึ้นมาไปจับตัวมือปราบจางด้วยตัวเองส่วนนางเอกก็เลยไปดูร้านคนเดียวก่อนจะไปพระเอกมีความขอกำลังใจนางเอกเลยจูบแก้มเบาๆไป1 กลุ่มที่ตลาดในร้านที่นางเอกกำลังจะซื้อเท่าแก่นัดแนะกับเพื่อนว่าจะขายในราคา100 ตำลึงให้เพื่อนเป็นหน้าม้ามาซื้อแข่งนางเอกจะได้ไม่ต่อราคาเพราะร้านอยู่ในทำเลดียังไงก็ได้ราคาดีอยู่แล้วนางเอกเข้าไปต่อรองจาก100เหลือ40 ตำลึงต่ำกว่าราคาที่เท่าแก่ตั้งเอาไว้มากเท่าแก่ทำทีว่าจะขายให้เพื่อนแทนเพราะเพื่อนให้ราคาสูงกว่าแต่นางเอกรู้ทันก็เลยแกล้งทำเป็นเดินออกจากร้านไม่สนใจซื้อที่หน้าร้านนางเอกบอกจื่อเถิงว่าถ้าจะซื้อก็จะซื้อในราคา40 ตำลึงเป็นราคาต่ำกว่าตลาดนิดหน่อยราคาตลาดอยู่ที่50 ตำลึงแล้วนางเอกก็เดินไปร้านตรงข้ามถึงจื่อเถิงจะบอกว่าร้านนี้ไม่ขายแต่นางเอกเข้าไปเจอเท่าแก่แล้วบอกตรงๆว่าอยากให้เท่าแก่ช่วยเล่นละครให้หน่อยให้ค่าจ้าง1 ตำลึงตอนแรกเท่าแก่จะไม่ยอมแต่นางเอกก็พูดจนเท่าแก่ยอมจนได้ที่จนแม่ทัพฮูหยินใหญ่ให้ชุนเถาไปแอบสืบว่านางเอกซื้อร้านเป็นยังไงบ้างชุนเถามาบอกว่าร้านแรกเท่าแก่เสนอราคาสูง100 ตำลึงนางเอกเลยซื้อไม่ได้ตอนนี้กำลังคุยกับอีกร้านนึงอยู่ฮูหยินใหญ่เลยจะให้นางเอกจัดการเองไปก่อนถ้าไม่สำเร็จค่อยยื่นมือไปช่วยคิดว่าจะซื้อมาใน45 ตำลึงก็พอแล้วให้ชุนเถาไปแอบดูนางเอกต่อส่วนนางเอกตอนนี้ก็เริ่มแผนทำเป็นมายืนคุยต่อรองราคากับร้านตรงกันข้ามจนเท่าแก่ร้านแรกรีบมาขวางเพราะกลัวจะขายร้านตัวเองไม่ได้แล้วก็ลดราคาร้านตัวเองลงเรื่อยๆสุดท้ายราคาไปจบที่นางเอกซื้อได้ในราคา35 ตำลึงต่ำกว่าตอนแรกที่นางเอกวางแผนไว้ซะอีกชุนเถาวิ่งมารายงานฮูหยินใหญ่ว่านางเอกซื้อร้านได้ในราคานี้ฮูหยินใหญ่ถึงกับอึ้งในความสามารถนางเอกกำลังทำอาหารให้จื่อเถิงกับลูกน้องกินตอบแทนวันนี้ที่ช่วยให้นางซื้อร้านได้แต่ระหว่างที่หั่นผักอยู่ก็โดนมีดบาดทั้งที่ไม่เคยพลาดมาก่อนโอ๊ยเหมือนมันจะเป็นลางร้ายฮูหยินรองมานั่งบ่นลูกชายว่าหมิงจูสะใภ้ใหญ่ไม่เคยมาทักทายนางเลยสักวันไม่มีมารยาทแล้วก็หยิ่งอะไรเบอร์นั้นแต่เทียนเจิดก็ทำอะไรไม่ได้เพราะต้องพึ่งพาอำนาจหมิงจูอยู่เลยแถมยังขอให้แม่อย่าไปยุ่งกับหมิงจูอีกด้วยแล้วก็หลุดปากเล่าแผนจะกำจัดพระเอกให้แม่ฟังส่วนนางเอกกลับมาถึงจวนก็รีบถามหาว่าพระเอกกลับมาหรือยังแต่พระเอกก็ยังไม่มานางเอกเป็นห่วงรีบไปหาฮูหยินใหญ่
ปรึกษาว่าพระเอกไปจับคนร้ายที่เขาตั้งแต่เช้าตอนนี้ยังไม่กลับฮูหยินใหญ่รีบปลอบใจเพราะว่าพระเอกเก่งมากทหารหลายสิบคนปกติทำอะไรพระเอกไม่ได้อาจจะไกลก็เลยยังกลับมาไม่ถึงมั้งระหว่างที่คุยกันอยู่ฮูหยินรองก็เดินมาทักทายบอกว่านางเอกสีหน้าดูไม่ค่อยดีเหมือนจะมีคนตายแล้วก็พูดจาเป็นลางร้ายถึงพระเอกอยู่ได้จนนางเอกทนไม่ไหวเทน้ำชาใส่ถ้วยแต่แกล้งทำเป็นสะดุดบันไดหกเต็มหน้าฮูหยินรองแม่สะใจแท้พอออกมาจากห้องท่านแม่นางเอกก็ไปยืนรอพระเอกหน้าจวนแม่ทัพถึงแม้หิมะจะตกอากาศจะหนาวแค่ไหนแต่นางเอกก็ยังยืนรอไม่หยุดจู่ๆก็มีรถมาจอดหน้าจวนแต่เป็นหมิงจูกับเทียนเจ๋อหมิงจูรีบเข้ามาทำเป็นห่วงเป็นใยว่ามายืนรออะไรอยู่ตรงนี้แต่นางเอกไม่ตอบโต้สายตาเอาแต่จับจ้องที่หน้าประตูแล้วในที่สุดพระเอกก็ขี่ม้ากลับมาพร้อมเลือดทั่วหน้าพอลงจากม้าได้พระเอกก็รีบวิ่งมากอดนางเอกเลยหมิงจูกับเทียนเจ๋อหน้าตึงที่เห็นว่าพระเอกกลับมาได้แล้วยังมาหวานโชว์กันไปอีกหวานมากเวอร์ค่ะนะพระเอกเนี่ยนะอุ้มนางเอกเข้าจวนไปเลยค่ะทุกคนเทียนเจ๋อกลับมาก็โวยวายลูกน้องอย่างหนักที่ปล่อยให้พระเอกรอดมาได้ลูกน้องบอกว่าพระเอกเก่งเกินไม่มีใครเอาลงแถมยังฆ่าคนของเราไปตั้งมากที่สำคัญพระเอกแย่งตัวมือปรับจางไปได้ด้วยเทียนเจ๋อรีบหันไปว่าหมิงจูที่ไม่ยอมเก็บมือปรับจางแต่แรกแต่หมิงจูชิวเวอร์นั่งทำผมไม่รู้สึกอะไรแถมบอกว่าถึงเราจะแพ้แต่พวกมันก็ไม่ได้ชนะในอดีตหมิงจูเป็นคนจัดการมือปรับจางด้วยตัวเองคือนางกลัวว่าแผนการลอบฆ่าพระเอกจะพลาดเลยจัดการทำให้มือปรับจางบอกหลักฐานอะไรไม่ได้ด้วยการตัดลิ้นควักลูกตาตัดหูตัดนิ้วทั้ง10โหหมิงจูนี่คือโหดเกินมนุษย์ไปแล้วค่ะพอเทียนเจ๋อได้ยินว่าหมิงจูทำอะไรลงไปก็ชมว่ารอบคอบสุดๆแสดงว่าตอนนี้พระเอกได้ตัวมือปราบจางที่เป็นคนพิการไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีส่วนพระเอกแม้ปลอดภัยกลับมาแต่ก็บาดเจ็บที่หลังเป็นรอยแผลยาวนางเอกช่วยอาบน้ำแล้วทำแผลให้แล้วสุดท้ายก็ไปถึงเตียงแน่นอนเลยค่ะทุกคนดูทรงเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกเล่าความชั่วร้ายของหมิงจูที่ทำกับมือปราบจางให้นางเอกฟังแล้วก็เสียดายว่าหลักฐานเนี่ยน่าจะหายากแล้วแต่คนที่เดือดกว่าใครที่รู้ว่าจะมีคนฆ่าแกล้งลูกชายของนางก็คือฮูหยินใหญ่ฮูหยินใหญ่มาคุกเข่าหน้าบรรพบุรุษพูดว่าตระกูลฉู่มีแต่วีรบุรุษลูกหลานเป็นคนดีแต่ตอนนี้พี่น้องสู้กันเองนางละอายต่อสามีผู้ล่วงลับและบรรพบุรุษยิ่งนักเพราะว่าพระเอกเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นแม่ทัพใหญ่แล้วก็ทำเพื่อบ้านเมืองมาตลอดไม่ว่าใครกล้าลงมือกับลูกชายนางเท่ากับสั่นคลอนรากฐานของตระกูลฉู่ฮูหยินใหญ่จะไม่ละเว้นแน่ตัดมาที่อาวุโสที่กำลังนอนสมอยู่บนเตียงเรียกฮูหยินใหญ่ไปใกล้ๆบอกว่าต่อไปนี้ขอยกตระกูลฉู่ให้ดูแลทุกอย่างถือว่าครอบครัวต้องมาก่อนสาวใช้เองก็นำตราพยัคฆ์ของตระกูลมามอบให้เช่นกันหมิงจูเห็นปุ๊บก็ตาลุกวาวเลยจ้าผู้อาวุโสบอกขอให้เปิดหน้าต่างเพื่อดูหิมะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจากนั้นก็ค่อยๆจากไปส่วนท่านเหิงที่นั่งอยู่บนรถเข็นก็เห็นภาพท่านผู้อาวุโสตอนยังเป็นสาววิ่งมาหาและท่านเหิงก็สิ้นใจตามไปอีกคนทุกคนในตระกูลพากันร้องไห้ยกเว้นอยู่คนนึงมันจะมีอยู่คนนึงอ่ะก็คือหมิงจูคนดีคนนี้คนเดิมหลายวันผ่านไปหมิงจูเห็นว่าเป็นโอกาสดีแล้วเพราะฮูหยินใหญ่ไม่อยู่จวนเลยสั่งให้เย่เอ๋อแอบย่องไปในห้องไปขโมยตราพยัคฆ์ฮูหยินใหญ่ระหว่างที่เย่เอ๋อกำลังรื้อค้นจือเซวียนก็มาขวางไว้แล้วเห็นนายเย่เอ๋อด้วยนะก่อนชีจะหนีไปได้เย่เอ๋อมาบอกว่านางทำงานพลาดแล้วก็โดนเปิดโปงหมิงจูโมโหจัดตบหน้าเย่เอ๋ออย่างแรงเพราะตอนนี้จะแอบเข้าไปจิกอีกก็คงจะยากคือจริงๆหมิงจูไม่ได้ห่วงว่าเย่เอ๋อจะโดนจับห่วงแต่แผนตัวเองจะเฟลสงสารเย่เอ๋อมากที่ได้เจ้านายแบบนี้แต่นางก็ยังคุกเข่าพักดีมากขอให้เจ้านายอภัยให้ตัดมาที่ฝั่งพระเอกนางเอกทุกคนสงสัยว่าเย่เอ๋อจะเข้ามาเอาอะไรพระเอกคิดว่าน่าจะเป็นตราประทับของตระกูลเพราะตรานี้ใช้เคลื่อนย้ายกำลังทหารชายแดนได้แสดงว่าที่หมิงจูแต่งมาก็เพื่อตรานี้ส่วนนางเอกก็กะไว้แล้วเช่นกันว่าจวนหนิงอันโหกำลังคิดทำการใหญ่ฮูหยินใหญ่ก็เลยเรียกแม่ทัพเหลยมาพบที่จวนเพราะเทียนเจ๋อทำงานอยู่ใต้บัญชาแม่ทัพเหลยมาตลอดและขอบคุณที่ช่วยดูแลเทียนเจ๋อเป็นอย่างดีแล้วก็ถามว่าช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งไหมแม่ทัพเหลยบอกว่ากำลังจะเลื่อนตำแหน่งเทียนเจ๋อเป็นรองผู้บัญชาการทหารกองรักษาการเมืองหลวงแต่ฮูหยินใหญ่สั่งเบรกไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งสำคัญไม่ควรมอบให้ผู้ไม่มีประสบการณ์บอกลูกหลานตระกูลฉู่ควรออกรบให้มากต้องฝึกฝนอีกแม่ทัพเลยยิ่งฟังก็ยิ่งงงเลยถามตรงๆว่าสรุปคืออยากให้ส่งเทียนเจ๋อไปอยู่ชายแดนใช่ปะพอฮูหยินใหญ่บอกว่าใช่แม่ทัพเลยก็พร้อมจัดให้ส่วนฮูหยินรองหลังจากผู้อาวุโสยกตระกูลให้ฮูหยินใหญ่ดูแลชีก็ยิ่งอิจฉาหนักเลยสั่งเศร้าชิงสาวใช้ไปปล่อยข่าวว่านางเอกใส่ชุดไวทุกข์เข้าประตูหลักตอนวันแต่งงานทำให้ผู้อาวุโสตระกูลตายไป2คนนางเอกจะได้กลายเป็นตัวกาลากินีคิดได้เนาะด้านนางเอกก็กำลังวางแผนตกแต่งร้านอาหารมีพระเอกยืนมองอย่างมีความสุข
ที่จวนแม่ทัพข่าวลือเริ่มแพร่กระจายจนไปเข้าฮูหยินใหญ่ฮูหยินใหญ่เลยเรียกสาวใช้3คนที่กำลังเมามอยเรื่องนี้มาสอบสวนว่าใครปล่อยข่าวสาวใช้สารภาพว่าเป็นเซาชิงสาวใช้ฮูหยินรองจ้างมาให้ปล่อยข่าวลือนี้ฮูหยินใหญ่ก็เลยสั่งจับตัวเซาชิงมาสอบสวนทันทีชุนเถาพาลูกน้องมาจับตัวเซาชิงต่อหน้าฮูหยินรองแต่ฮูหยินรองไม่ยอมปล่อยคนง่ายๆแล้วยังตบหน้าชุนเถาหลายทีจนเป็นรอยนิ้วสุดท้ายก็ยังเป็นเพราะคำสั่งผู้นำตระกูลอย่างฮูหยินใหญ่เลยไม่มีใครกล้าฝ่าฝืนชุนเถาพาตัวเซาชิงมาคุกเข่าต่อหน้าฮูหยินใหญ่ได้พอฮูหยินใหญ่เห็นรอยนิ้วที่หน้าชุนเถาก็ยิ่งโมโหหนักแล้วก็เอาความโกรธเนี่ยไปลงที่เซาชิงแบบสวยๆจ้าบอกให้คนใช้ทั้ง3คนจัดการชุนเถาได้ตามต้องการพอฮูหยินใหญ่ไปปุ๊บเซาชิงก็เจอประเคนทั้งมือทั้งเท้าเลยจ้าเพราะว่าเซาชิงเป็นเหตุให้คนใช้3คนนี้โดนลงโทษไงฮูหยินใหญ่ออกมาไม่เท่าไหร่ก็เจอฮูหยินรองที่ปรีมาหาเรื่องหาว่ามาเล่นงานคนของนางแต่ฮูหยินใหญ่ไม่กลัวอยู่แล้วจ้าบอกว่านี่ไว้หน้าแล้วนะที่ทำโทษเฉพาะแค่บ่าวไม่ทำโทษเจ้านายถ้าฮูหยินรองยังไม่หยุดยังปากมากใส่ความคนอื่นไปทั่วคราวหน้าจะจัดการด้วยกฎของตระกูลฮูหยินรองได้แต่กรีดด้วยความแค้นที่ร้านนางเอกตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคนช่วยกันจัดร้านจากนั้นจือเถิงก็พาเสี่ยวเจวียนแฟนของจือเถิงมาแนะนำให้นางเอกรู้จักนางเอกก็เลยมอบกำไลหยกให้เสี่ยวเจวียนและอวยพรให้ครองรักกันนานๆส่วนพระเอกก็มอบเงินให้เป็นขวัญถุงเช่นกันฮูหยินใหญ่พาชุนเถากลับมาในจวนเพื่อดูรอยตกบนหน้าชุนเถาซึ้งในความเมตตาของฮูหยินใหญ่มากเพราะฮูหยินใหญ่เนี่ยเห็นชุนเถาเหมือนลูกคนนึงยังอยากจะหาคนดีๆให้แต่งด้วยนะแต่ชุนเถาบอกว่าไม่อยากแต่งงานอยากอยู่ดูแลฮูหยินใหญ่ไปเรื่อยๆส่วนฮูหยินรองก็มาบ่นเรื่องที่คนของนางโดนลงโทษให้สามีฟังแต่นายท่านรองรู้ทันว่าเมียตัวเองไปทำอะไรผิดมาก่อนแน่ไม่งั้นเซาชิงคงไม่ถูกลงโทษเรียกได้ว่าผัวไม่เข้าข้างเมียจ้าแถมยังด่าด้วยว่าถ้าฮูหยินรองได้สักครึ่งของฮูหยินใหญ่ก็คงจะดีในห้องเทียนเจ๋อข้าวของกระจัดกระจายเลยเพราะว่าเทียนเจ๋อโกรธจัดที่ถูกส่งไปอยู่แนวหน้าหมิงจูก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะพ่อนางตกลงกับแม่ทัพเหลยไว้แล้วว่าจะให้เทียนเจ๋อไปเป็นผู้บัญชาการที่กองรักษาการเมืองหลวงแสดงว่ามีคนมาขวางแน่เทียนเจ๋อก็เลยนึกว่าเป็นพระเอกเพราะถ้าตัวเองตายในสนามรบพระเอกจะได้ขึ้นเป็นผู้นำตระกูลฉู่แน่แล้วฮีก็เลยยิ่งโวยวายหนักกว่าเดิมไปอีกส่วนนางเอกก็กำลังเตรียมเมนูที่จะทำขายในร้านพระเอกทำอาหารมาให้กินแล้วก็ป้อนให้ด้วยนะนางเอกทำถึงชื่อร้านที่ให้พระเอกช่วยคิดพระเอกก็นึกถึงคำพูดที่นางเอกเคยพูดว่าถึงแม้จะอยู่ในความมืดมิดแต่พวกเราก็คือแสงไฟสิ่งที่พวกเราต้องทำคือเป็นพระอาทิตย์ให้ตัวเองทำตัวเองให้เข้มแข็งดังนั้นความมืดมิดจะถูกส่องแสงจนหายไปแล้วพระเอกก็ตั้งชื่อร้านว่าร้านโชติช่วงซึ่งนางเอกก็เห็นด้วยหลายวันผ่านไปร้านโชติช่วงได้เลิกเปิดอย่างเป็นทางการจือเถิงเชิญแขกทุกท่านมาดื่มสุราส่วนพระเอกนางเอกยืนอยู่นอกร้านไม่ได้ออกหน้านางเอกอยากให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงลองเปิดใจมากินที่นี่จะได้พูดกันปากต่อปากเพราะนางเอกมั่นใจว่าถ้าใครได้มากินอาหารที่นี่ต้องติดใจไม่ไปไหนแน่นอนส่วนหมิงจูก็ไปฟ้องพ่อนางว่าแม่ทัพเลยจู่ๆก็ย้ายเทียนเจ๋อไปอยู่ชายแดนพ่อเนี่ยพยายามพูดให้แล้วแต่แม่ทัพเลยก็ยังไม่ยอมพ่อก็เลยทำอะไรไม่ได้หมิงจูกลับมาบอกเทียนเจ๋อว่าไม่สำเร็จเทียนเจ๋อก็เลยรีบอ้อนหมิงจูบอกว่าถ้าหมิงจูไม่ช่วยพวกเราต้องไปอยู่ชายแดนด้วยกันนะหมิงจูเองก็ไม่อยากไปชายแดนเลยช่วยกันคิดว่าถ้าจะต่อรองกับแม่ทัพเลยต้องให้ผู้นำตระกูลฉู่ออกโรงก็เลยต้องให้ฮูหยินรองไปพูดกับฮูหยินใหญ่ให้แม้จะต้องเสียศักดิ์ศรีก็ต้องยอมเทียนเจ๋อก็เลยรีบไปคุยกับแม่ตอนแรกฮูหยินรองไม่ยอมช่วยเพราะไม่อยากแบกหน้าไปหาฮูหยินใหญ่ไงเทียนเจ๋อเลยเอาชีวิตมาต่อรองถึงกับเอามีดมาจ่อคอตัวเองบอกว่าพร้อมตายไปตอนนี้ในเมื่อไปอยู่ชายแดนก็ต้องตายอยู่ดีฮูหยินรองก็เลยต้องตกลงร้านอาหารนางเอกตอนนี้มีแขกระดับสูงมาใช้บริการหลายคนแล้วนางเอกก็ลงมือทำอาหารให้ด้วยตัวเองนะแต่ละอย่างออกมาน่ากินมากเวอร์แขกระดับสูงไม่ใช่ใครที่ไหนพระเอกของเราพาเพื่อนๆของพระเอกมากินนั่นเองจ้าตอนแรกเราขุนนางก็ดูถูกว่าอาหารร้านนี้ไม่เห็นต่างจากร้านอื่นแต่พอกินเข้าไปก็พากันติดใจส่วนฮูหยินรองก็ต้องบากหน้ามาหาฮูหยินใหญ่ก่อนจะพูดสิ่งที่ตัวเองต้องการก็ต้องขอโทษที่เคยทำอะไรไว้กับชุนเถาก่อนฮูหยินใหญ่เลยบอกว่าให้ฮูหยินรองตบหน้าตัวเองเป็นการขอโทษฮูหยินรองนี่คือตบซะจนหน้าแดงเลยนะพอฮูหยินใหญ่พอใจแล้วฮูหยินรองก็รีบพูดเรื่องให้ช่วยลูกชายตอนแรกฮูหยินใหญ่ก็เล่นตัวอยู่นานกว่าจะตกลงแถมยังลั่นวาจาว่านับแต่นี้ต่อไปถ้าในโจรนี้มีเรื่องพี่น้องแย่งชิงกันอีกนางจะไม่เมตตาแล้วจือเถิงเอาบัญชีสรุปประจำวันร้านมาให้ดูแต่นางเอกสั่งว่าต่อไปดูแค่เดือนละครั้งก็พอจือเถิงยังเอาสมุดที่จดความลับที่ได้ยินจากแขกมาใช้บริการให้ด้วยนางเอกก็รีบให้อิงอิงเก็บไว้อย่างดีจือเถิงขอให้นางเอกไปช่วยสู่ขอเสี่ยวเจวียนให้หน่อยซึ่งนางเอกก็พร้อมอยู่แล้วทั้ง3พากันไปที่บ้านเสี่ยวเจวียนแต่โดนปฏิเสธไม่ยอมให้จือเถิงแต่งงานด้วยเพราะเห็นว่าเป็นคนจนไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีทำเอาจือเถิงถึงกับเศร้าส่วนที่จวนแม่ทัพฮูหยินรองไม่รอช้ารีบนัดแม่ทัพเลยมาเจอฮูหยิน
ใหญ่จ้าเพื่อขอร้องเรื่องการส่งเทียนเจ๋อไปอยู่ชายแดนแม่ทัพเหลยเองก็ตกลงนะแต่มีข้อแลกเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือว่าหูหยินรองต้องบริจาคเงินให้กองทัพชายแดนหูหยินรองดูทรงแล้วก็ต้องควักแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เหตุผลที่จือเถิงสู่ขอเสี่ยวเจวียนไม่สำเร็จก็เพราะว่าพ่อแม่เสี่ยวเจวียนรับสินสอดจากนายท่านจางไปแล้วจือเถิงบุกมาขวางพยายามพาตัวเสี่ยวเจวียนออกไปแต่ก็เจอลูกน้องนายท่านจางจัดการซะเละนางเอกเห็นท่าไม่ดีเลยเอาปิ่นปักผมอิงจ่อคอนายท่านจางไว้นางเอกให้จือเถิงมาถือปิ่นแทนนางแล้วนางจะไปตามพระเอกมาช่วยจัดการปัญหานี้ให้ส่วนที่จวนแม่ทัพฮูหยินรองเอาสมบัติหีบใหญ่ออกมามอบให้แม่ทัพเหลยทั้งหมดนี้น่าจะเก็บมาครึ่งชีวิตนะแม่ทัพเหลยประกาศว่าตัวเองลั่นวาจาไปแล้วว่าจะให้เทียนเจ๋อไปชายแดนยังไงก็ต้องไปแต่การพาไปครั้งนี้ก็เพื่อสร้างภาพเท่านั้นอีกไม่เกิน2 เดือนจะพากลับมารับรองว่าไม่มีอันตรายแน่ฮูหยินรองแทบจะเป็นลมคือยังไงมันก็ต้องไปอยู่ดีนี่นาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ต้องมอบสมบัติให้แล้วก็ยอมรับข้อตกลงที่แม่ทัพเหลยเสนอมาส่วนแม่ทัพเหลยก็แอบหันไปขยิบตาให้ฮูหยินใหญ่นั่นไงฉันว่าแล้วมันเป็นแผนที่ร้านโชดช่วงพระเอกเคลียร์เรื่องความรักให้จือเถิงเรียบร้อยทั้ง2 คนคุกเข่าคารวะพระเอกกับนางเอกซึ่งทั้ง2 คนก็บอกว่าช่วยด้วยความหวังดีจริงๆนะลูกน้องเข้ามาแจ้งว่าคนของจวนหนิงอันโหมากินข้าวนางเอกก็เลยให้จือเถิงไปต้อนรับส่วนตัวนางเอกรีบไปยืนแอบฟังว่าคนของจวนหนิงอันโหพูดอะไรกันบ้างแต่ก็ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์นางเอกกลับมาเปิดดูข้อมูลที่สืบได้ทั้งหมดแต่ตอนนี้มีแค่ข้อมูลลอยๆเท่านั้นพอเห็นนางเอกเครียดจัดพระเอกก็เลยเปลี่ยนเรื่องจะขอมีทายาทแทนพระเอกตื้อจะจูบนางเอกให้ได้จนนางเอกพูดว่านางกำลังเตรียมเรือนหอให้จือเถิงเลยอยากได้เงินสักก้อนตอนแรกพระเอกไม่ยอมให้แต่นางเอกแค่ขมวดคิ้วนิดเดียวพระเอกก็รีบมอบถุงเงินให้แต่โดยดีทั้งคู่กำลังจะอุ่นเตียงแล้วแต่จู่ๆก็มีคนเคาะประตูซึ่งก็คือฮูหยินใหญ่เอาน้ำแกงบำรุงเร่งการมีลูกมาเสิร์ฟให้ถึงที่จ้านางเอกพยายามปฏิเสธแต่ก็ขัดใจแม่สามีไม่ได้ทั้งคู่เลยกินกันไปคนละ1 ถ้วยที่ฮูหยินใหญ่ขยันขยอให้นางเอกรีบท้องตอนนี้ก็เพราะว่าองค์หญิงซีเหยากำลังจะแต่งเข้ามาเป็นภรรยาพระเอกอีกคนชีหวังดีกับนางเอกกลัวจะตกเป็นรองมากเกินไปเช้าวันรุ่งขึ้นเทียนเจ๋อมาบอกลาฮูหยินรองกับหมิงจูเพื่อไปชายแดนฮูหยินรองสั่งลูกชายว่าอยู่ข้างนอกอย่าก่อเรื่องถ้าใช้เงินแก้ปัญหาได้ก็ใช้ไปให้เอาชีวิตรอดกลับมาให้ได้ก่อนเทียนเจ๋อเข้าไปกอดแม่ร้องห่มร้องไห้ทำเอาหมิงจูถึงกับมองบนในความขี้แงของผัวและนางก็ไม่ได้สนใจเลยนะที่เทียนเจ๋อต้องจากไปไกลพระเอกนางเอกกำลังเดินไปร้านโชดช่วงแต่พระเอกสังเกตเห็นว่ามีคนสะกดรอยตามมาเลยบอกให้นางเอกรู้ตัวซึ่งก็คือหมิงจูนั่นเองที่สั่งคนไปสืบว่าพระเอกนางเอกมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างแต่ยุ่ยกลับมารายงานว่าไม่มีเลยซึ่งหมิงจูคิดว่าผิดปกติเลยสั่งให้คนไปสืบเพิ่มอีกยุ่ยยังรายงานว่าช่วงนี้ในจวนแม่ทัพมีการเสริมการป้องกันลงมือไม่สะดวกหมิงจูก็หันมาตะคอกยุ่ยโทษว่าเพราะนางทำพลาดคราวก่อนก็เลยแหวกยากให้งูตื่นจะขโมยตราพยัคฆ์อีกมันก็ยากแล้วคนรับใช้เอาจดหมายของพ่อนางมาส่งให้บอกว่าคืนนี้ท่านโหพ่อของหมิงจูจะเลี้ยงต้อนรับผู้บัญชาการอย่างที่ร้านโชดช่วงเอาแล้วไปร้านนางเอกซะด้วยนางเอกลงมือทำอาหารสำหรับงานเลี้ยงต้อนรับผู้บัญชาการหยางด้วยการแกะสลักฟักทองเป็นรูปมังกรบอกเลยว่าอลังการงานสร้างเวอร์มากพอจือเถิงเอามาเสิร์ฟที่โต๊ะผู้บัญชาการหยางถึงกระตะลึงเลยทีเดียวแต่หมิงจูรู้สึกคุ้นเคยชอบกลในอดีตตอนหมิงจูยังเด็กเคยไปบ้านนางเอกกับพ่อแล้วก็ได้กินอาหารที่อยู่ในมังกรแกะสลักแบบเดียวกันเป๊ะหมิงจูจำได้ก็เลยปลีกตัวออกมาหาจือเถิงแล้วสั่งให้พาไปหาแม่ครัวแกล้งบอกว่าอยากชื่นชมความสามารถจือเถิงเลยบอกให้รอในห้องก่อนเดี๋ยวพาแม่ครัวไปพบแต่หมิงจูกลับสั่งลูกน้องให้ชักดาบขึ้นมาขู่แล้วให้พาไปที่ห้องครัวเดินเข้าไปแบบไม่ให้ตั้งตัวแต่แม่ครัวกลับไม่ใช่นางเอกอย่างที่นางคิดเป็นเสี่ยวเจวียนรับบทแม่ครัวแทนหมิงจูยังไม่หายสงสัยให้เสี่ยวเจวียนแกะสลักมังกรให้ดูเดี๋ยวนี้เสี่ยวเจวียนได้แต่นึกในใจว่าถึงนางเอกจะเคยสอนแต่นางไม่เคยทำสำเร็จเลยหมิงจูให้ทหารเอาดาบจ่อคอจือเถิงไว้บังคับให้เสี่ยวเจวียนแกะสลักให้ดูนางก็เลยจำใจค่อยๆแกะสลักไปเรื่อยจนออกมาเหมือนกับที่นางเอกทำเป๊ะโอ้ยรอดไปได้แต่ตอนเดินกลับหมิงจูดันแอบได้ยินนายท่านจางที่เข้ามากินอาหารในร้านคุยโมให้เพื่อนฟังว่าเท่าแก่ร้านนี้มีพระเอกหนุนหลังเพราะก่อนหน้านี้ฮีเคยมีเรื่องกันมาแล้วพอได้ยินแบบนั้นหมิงจูก็เลยมั่นใจว่าร้านนี้เกี่ยวข้องกับพระเอกนางเอกแน่นอนชีรีบกลับมาที่จวนแม่ทัพจับผิดนางเอกพอไปถึงก็พุ่งไปที่ห้องนางเอกทันทีอ้างว่าเหงามากตั้งแต่เทียนเจิกไปอยู่ชายแดนก็ไม่มีใครคุยด้วยแหมหล่อนอยากเป็นเพื่อนกับนางเอกตอนไหนยะจากนั้นก็แกล้งพูดว่าเคยไปบ้านนางเอกตอนเด็กและเห็นมังกรแกะสลักบังเอิญวันนี้ก็เจอมังกรเหมือนกันเป๊ะจนคิดว่านางเอกเป็นแม่ครัวให้ร้านโชดช่วง
คืออยากบอกเป็นในสินะว่านางรู้แล้วแถมก่อนกลับยังมีความย้ำอีกว่างานแต่งของพระเอกกับองค์หญิงซีเหย่ากำลังใกล้เข้ามาอีกไม่นานคงจะมีเพื่อนคุยเพิ่มขึ้นโอ้ยพลังงานบวกเชิงลบเนาะแม่คุณเนาะฉลาดเนาะวิ่งมาบอกนางเอกถึงที่ว่าจับไต่นางเอกได้แล้วเนี่ยหลังจากที่หมิงจูออกไปนางเอกรีบให้อิงไปบอกจือเถิงให้ระวังเป็นพิเศษเพราะหมิงจูจับได้แล้วว่านางเอกเป็นเจ้าของร้านแล้วก็สั่งให้ปิดตายห้องลับกับเส้นทางลับทั้งหมดห้ามใครจับจุดอ่อนได้หมิงจูก็พอกันหันไปบอกเย่ให้จับตาดูร้านโชดช่วงและรายงานท่านโหเพื่อหาทางปิดร้านนี้ให้ได้ไม่นานจือเถิงก็โดนคุมตัวไปและมีการสั่งปิดร้านจริงๆเสี่ยวเจียนรีบวิ่งมาบอกข่าวให้นางเอกรู้นางเอกก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากฮูหยินใหญ่จือเถิงโดนทรมานอย่างหนักข้อหาวางยาในอาหารแต่จือเถิงรู้ดีว่านี่มันใส่ร้ายกันหมิงจูเข้ามาเค้นคำสารภาพของจือเถิงด้วยตัวเองแต่ชีใช้ผ้าปิดบังใบหน้าไม่ให้จือเถิงรู้ว่านางเป็นใครถึงจะเค้นยังไงจือเถิงก็ไม่ยอมพูดว่าใครอยู่เบื้องหลังร้านนี้หมิงจูเลยหยิบปิ่นปักผมที่แหลมคมสุดๆออกมาจ้าหมิงจูใช้ปิ่นปักผมแทงมือกับแขนจือเถิงหลายครั้งแต่จือเถิงไม่ยอมปริปากบอกชื่อนางเอกจู่ๆลูกน้องก็ตะโกนรายงานว่าฮูหยินใหญ่ตระกูลฉู่มาหมิงจูถึงได้รีบหนีไปฮูหยินใหญ่บอกใต้เท้าหวังผู้รับผิดชอบคดีนี้ว่าร้านโชดช่วงเป็นกิจการจนแม่ทัพถามว่ากล้าลงมือทรมานคนของนางหนักขนาดนี้ได้ยังไงโชคดีนะที่แม่มาทันไม่งั้นจือเถิงตายแน่ถึงจือเถิงไม่ตายแต่ก็เจ็บหนักมือข้างที่โดนแทงใช้การไม่ได้แล้วนางเอกให้จือเถิงรักษาตัวให้ดีส่วนเรื่องแก้แค้นเดี๋ยวจัดการให้แล้วนางเอกก็ไปคุยกับพระเอกว่าพวกหมิงจูน่าจะระวังตัวมากต้องรีบลงมือควบคุมพวกนั้นโดยเร็วที่สุดเพื่อสอบสวนและรวมหลักฐานพระเอกคิดว่าเรื่องนี้สำคัญมากและพัวพันเป็นวงกว้างเลยเข้าวังไปบอกฮ่องเต้ก่อนหมิงจูเซ็งมากที่ฮูหยินใหญ่มาทำลายแผนทั้งหมดเลยสั่งเย่ไปจัดการตามแผนเดิมเพิ่มเติมคือให้ฆ่าทั้งตระกูลฉู่ไปเลยฮูหยินรองผลักประตูเข้ามาด่าหมิงจูทันทีที่คิดฆ่าล้างตระกูลฉู่เพราะชียืนแอบฟังได้ยินทั้งหมดฮูหยินรองพูดว่าจะจับตาดูหมิงจูเอาไว้แต่ตอนที่กำลังจะออกจากห้องไปเย่กลับรีบวิ่งไปปิดประตูแล้วหมิงจูก็จัดการเอาใจกันฟาดฮูหยินรองจนตายโอ้โหโหดมากจนเย่ยังตกใจเย่ลุนลานถามหมิงจูว่าจะทำยังไงดีอีกไม่นานคนทั้งจวนต้องรู้ว่าฮูหยินรองหายตัวไปแต่หมิงจูก็ยังคิดว่าจะออกจากจวนแม่ทัพตอนนี้ไม่ได้เพราะนางยังขโมยตราพยัคฆ์ไม่สำเร็จเลยให้เย่สับศพให้เละหน้าหมิงจูคือเหมือนฆาตกรโรคจิตเลยอะแกส่วนพระเอกกลับจากวังมาเล่าให้นางเอกฟังว่าพอฮ่องเต้รู้เรื่องก็ให้พระเอกสืบเรื่องจวนหนิงอันโหได้อย่างเต็มที่ผู้ร้ายอย่างหมิงจูไม่มีทางหนีรอดไปได้แน่ฮูหยินใหญ่มานั่งปรับทุกข์กับป้ายชื่อสามีที่จากไปแล้วเพราะนางไม่เคยคิดว่าจะได้เป็นผู้นำตระกูลฉู่ที่นางต้องการเพียงแค่ดูแลสามีกับลูกเท่านั้นแต่ตอนนี้กลับถูกดึงเข้าไปในวังวนแห่งการช่วงชิงอำนาจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หลังจากร้องไห้กอดป้ายอยู่พักใหญ่ชุนเถาก็มารายงานว่าฮูหยินรองหายตัวไปบ่าวที่เฝ้าหน้าประตูก็ไม่เห็นว่าฮูหยินรองออกจากจวนตอนนี้บ่าวทุกคนกำลังช่วยกันออกตามหาฮูหยินใหญ่เลยสั่งให้เพิ่มการอารักขาทั้งจวนและเร่งค้นหาตัวฮูหยินรองให้เจอช่วงค่ำพวกทหารเข้าไปค้นห้องหมิงจูแต่ก็หาอะไรไม่เจอเช้าวันรุ่งขึ้นหมิงจูรีบไปที่ห้องนายท่านรองทำเป็นร้องให้ปลอมๆบอกว่าฮูหยินรองมีศัตรูที่ไหนไหมอาจจะเป็นเรือนใหญ่ก็ได้นะเพราะตั้งแต่นางเอกแต่งเข้ามาก็ไม่ถูกกับฮูหยินรองมาตลอดที่เทียนเจ๋อถูกส่งไปอยู่ชายแดนก็เป็นฝีมือพระเอกได้ยินแบบนี้ปุ๊บนายท่านรองก็ออกจากห้องทันทีพระเอกกับนางเอกรีบมาพบท่านแม่ที่เรือนใหญ่พระเอกให้จือเสวียนนำทหารมาคุ้มกันที่จวนแม่ทัพเพิ่มกลัวจะมีคนร้ายบุกมานางเอกเพิ่งจะพูดว่าสงสัยหมิงจูนายท่านรองก็เอาหอกพุ่งมาจะฆ่านางเอกดีนะที่พระเอกรับมือได้อย่างไวแต่นายท่านรองก็ยังตะโกนด่าว่านางเอกเป็นคนยุยงให้ฮูหยินใหญ่ฆ่าฮูหยินรองจนนางเอกต้องสาบานว่านางไม่เคยคิดฆ่าฮูหยินรองสักครั้งพระเอกรับปากว่าจะหาความจริงเรื่องนี้ให้ได้นายท่านรองถึงได้ยอมเชื่อแต่เพราะฮูหยินรองหายตัวไปอย่างไรร่องรอยฮูหยินใหญ่เลยจนปัญญาไม่รู้ว่าจะไปหาตัวที่ไหนนางเอกปิ๊งว่าเพราะไม่มีร่องรอยเราเลยต้องใช้สุนัขช่วยหาอุ้ยฉางเซิงจะได้รับบทเด่นแล้วเปล่าพระเอกเอาเหล้ามาปลอบใจนายท่านรองที่กำลังร้องแงหนักมากเพราะอยู่ด้วยกันมาหลายปีไม่คิดว่าเมียจะมาหายตัวไปแบบไร้ร่องรอยแบบนี้พระเอกได้แต่พูดว่าจะช่วยตามหาฮูหยินรองให้พบโดยเร็วที่สุดทหารพาน้องหมาตัวผอมๆเข้ามาในโจรแม่ทัพปะโถฉันก็นึกว่าฉางเซิงจะได้รับหน้าที่นี้ซะอีกนอนรีบดมหาไปทั่วแล้วก็เจอกระดูกหลายชิ้นส่วนหมิงจูตอนนี้เดินเพ่นพ่านไร้ทรงแล้วจ้า
ยิ่งพอเย่เอ๋อวิ่งมาบอกว่าทหารพาสุนัขดมกลิ่นไปทั่วนางก็ยิ่งกระวนกระวายหนักฮูหยินใหญ่นางเอกและทหารพาน้องสุนัขดมกลิ่นเข้ามาถึงนี่แล้วพอน้องหมาดมเย่เอ๋อปุ๊บก็เห่าหลายครั้งเย่เอ๋อมีพิรุษสุดๆฮูหยินใหญ่รีบสั่งจับตัวทันทีพาไปสอบสวนหมิงจูพูดกับเย่เอ๋อว่าไม่ต้องกลัวนะชีบอกแล้วใช่ไหมว่าทำงานกับชีครอบครัวจะปลอดภัยแน่นอนเอาครอบครัวเขามาขู่ไปอีกค่ะพอได้ยินเจ้านายพูดแบบนั้นเย่เอ๋อก็สุดลงไปนั่งด้วยความสิ้นหวังฮูหยินใหญ่ให้ทหารเฝ้าหมิงจูไว้ห้ามไปไหนนอกจากเอาอาหารมาให้แล้วห้ามใครเข้าพบในคุกเย่เอ๋อถูกทรมานอย่างหนักแต่ก็ยังไม่ยอมสารภาพจื่อซวนบอกเย่เอ๋อว่าสุนัขดมกลิ่นตัวนั้นน่ะได้รับการฝึกมาอย่างดีมันเห่าเย่เอ๋อคนเดียวแสดงว่ามันต้องเห็นผีฮูหยินรองที่ตามอาฆาตแน่จู่ๆก็มีผีชุดขาวโผล่มาบีบคอเย่เอ๋อจนนางเผลอสารภาพว่านางไม่ได้ทำแต่หมิงจูต่างหากเป็นคนทำผีชุดขาวก็พูดเลยว่าเห็นไหมชียอมสารภาพแล้วโถผีชุดขาวก็คืออิงอิงจ้าถึงขั้นนี้เย่เอ๋อไม่มีอะไรจะเสียเลยพูดหมดว่านางจำเป็นต้องทำตามคำสั่งหมิงจูเพราะครอบครัวอยู่ในกำมือของหมิงจูทั้งหมดแต่เพราะกลัวว่าตัวเองจะทำให้ครอบครัวถูกฆ่าเย่เอ๋อเลยกัดลิ้นตัวเองแล้วสิ้นใจตายคำให้การทั้งหมดจะได้ใช้ไม่ได้ครอบครัวนางจะได้รอดด้วยส่วนหมิงจูก็กระสับกระส่ายอยู่ในจวนพอได้ยินเสียงคนกำลังมานางก็ทำมาเป็นนั่งจิบน้ำชาสวยๆนางเอกเข้ามาบอกว่าเย่เอ๋อสารภาพทุกอย่างแล้วหมิงจูตกใจที่โดนทรยศแต่นางก็ยังปฏิเสธข้อหาว่านางไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนางเอกรู้อยู่แล้วว่าหมิงจูต้องปฏิเสธแต่นางเอกก็ไม่ยอมแพ้เพราะถ้ากฎหมายทำอะไรหมิงจูไม่ได้นางเอกนี่แหละจะจัดการเองท่านโหมารับหมิงจูกลับหาว่าจวนแม่ทัพเลี้ยงดูหมิงจูไม่ดีแต่ฮูหยินใหญ่ไม่ยอมปล่อยคนเพราะหมิงจูมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมและตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนเย่เอ๋อเองก็สารภาพแล้วว่าเป็นคนทำจริงแสดงว่าหมิงจูต้องมีส่วนเกี่ยวข้องฮูหยินใหญ่ต่อรองขอเวลา3 วันถ้าไร้หลักฐานพิสูจน์ว่าหมิงจูเกี่ยวข้องจริงก็จะส่งหมิงจูกลับที่จวนหนิงอันโหเองแต่ถ้าท่านโหยืนยันจะรับตัวหมิงจูกลับไปวันนี้ก็จะไปฟ้องเต้ท่านโหเลยตกลงยอมดีลด้วยนางเอกกับพระเอกนั่งเครียดปรึกษากันเรื่องหมิงจูคิดว่าคราวนี้หมิงจูคงรอดไปได้อีกแล้วพระเอกคิดไปคิดมาก็คิดว่าเทียบกับจวนหนิงอันโหที่เป็นเนื้อร้ายก้อนใหญ่หมิงจูก็ไม่มีความสำคัญอะไรเลยถ้าสามารถกำจัดเนื้อร้ายก้อนใหญ่ได้หมิงจูก็จะหมดอำนาจไปเองตอนนี้พระเอกได้หลักฐานสำคัญมาพอสมควรแล้วกะว่าอีก3 วันจะปล่อยตัวหมิงจูกลับไปให้ทั้งนั้นตายใจจือเถิงตอนนี้หายเป็นปกติแต่มือยังใช้การไม่ได้อยู่1 ข้างจือเถิงซึ้งใจมากที่เหลือมือข้างเดียวแต่เสี่ยวเจวียนก็ยังอยู่เคียงข้างไม่ไปไหนเสี่ยวเจวียนบอกว่าตั้งแต่จือเถิงเสี่ยงชีวิตช่วยนางจากโจรนางก็ตัดสินใจว่าชีวิตนี้จะไม่แต่งกับใครนอกจากจือเถิงหน้าเสียหรือ2 นิ้วสารภาพว่าเรื่องตอนนั้นเป็นคนจัดฉากขึ้นเองแต่เสี่ยวเจวียนก็หัวเราะยอมรับว่านางรู้เรื่องนี้แล้วที่จริงนางหลงรักจือเถิงตั้งแต่จือเถิงมอบเงินทั้งหมดให้ขอทานนางมั่นใจว่าจะอยู่กับจือเถิงไปตลอดชีวิตแล้วขอให้จัดงานแต่งแบบเรียบง่ายเพราะแค่ได้อยู่ด้วยกันมันก็พอแล้วหมิงจูเดินออกจากจวนแบบไร้พันธะเพราะชียื่นจดหมายหย่าไว้เสร็จสับเชิดออกจากจวนแบบไม่เห็นหัวใครเลยค่ะจือเถิงเอาเทียบเชิญงานแต่งมาให้พระเอกกับนางเอกรับปากจะไปเป็นเท่าแก่ให้ทั้งคู่แน่นอนอิงบ่นจือเสวียนใหญ่ที่ไม่ยอมแต่งกับนางสักทีปล่อยให้คู่นี้แซงหน้าหลายวันผ่านไปพระเอกกับนางเอกไปร่วมงานแต่งของจือเถิงแต่กลับกลายเป็นว่าทั้ง2 คนนอนตายอยู่ที่พื้นในชุดแดงนางเอกร้องไห้หนักมากโทษตัวเองที่ทำให้ทั้งคู่ต้องตายจู่หมิงจูก็เดินเข้ามาบอกว่าบังเอิญผ่านมากะจะเอาของขวัญแต่งงานมาให้ไม่คิดเลยว่าจะกลายเป็นงานศพซะได้นางเอกโกรธจัดชี้หน้าด่าว่านางคือฆาตกรแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะแม้จะเก็บหลักฐานเอาผิดตระกูลหนิงอันโหไว้แล้วแต่บางอำนาจยังไม่เผยตัวออกมาตัดมาที่หมิงจูนั่งคุยกับท่านโหว่าตอนนี้ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วขอแค่พ่อสั่งก็จะทำให้ฟ้าดินพลิกผันแผ่นดินเปลี่ยนสีโอ้โหแผนการใหญ่มากท่านโหคิดว่าพระเอกมีวรยุทธ์สูงและกุมอำนาจทหารไว้หมิงจูเลยเสนอให้พระเอกถูกย้ายออกจากเมืองหลวงท่านโหเห็นด้วยกับแผนนี้เลยส่งจดหมายให้แคว้นข้างเคียงแกล้งทำเป็นจะรุกรานชายแดนเตจะได้ส่งพระเอกไปจัดการส่วนเรื่องจวนแม่ทัพหมิงจูขอรับหน้าที่ปิดจ็อบไม่นานราชองค์การก็มาถึงฮองเต้ให้พระเอกไปดูชายแดนเพราะมีโจรออกอาละวาดพระเอกรับราชองค์การแล้วหันมาฝากในท่านรองให้ช่วยดูแลจวนแม่ทัพให้ด้วยแม่ทัพเลยนั่งอยู่ในบ้านดื่มอย่างสบายใจแต่จู่ๆก็กระอักเลือดแล้วฟุบหน้าสิ้นใจทันทียายหมิงจูเริ่มดำเนินการตามแผนหมิงจูพาทหารหลายร้อยนายบุกเข้ามาเข็นฆ่าทหารจวนแม่ทัพจนตายหมดเหลือแค่นายท่านรองถือหอกปกป้องนางเอกกับฮูหยินใหญ่หมิงจูบังคับให้นางเอกมอบตัวซะแต่นางเอกถามก่อนว่าที่หมิงจูอยากแต่งกับเทียนเจ๋อเนี่ยถึงขนาดที่ฆ่าล้างตระกูลซูเลยใช่ไหมแต่หมิงจูหัวเราะบอกว่าชีไม่เคยให้ฆ่าเทียนเจ๋อขนาดนั้นที่ทำมาทั้งหมดเพราะตระกูลซูกับจวนแม่ทัพเป็นอุปสรรคขัดขวางจวนหนิงอันโห
แล้วนางก็สั่งให้ทหารฆ่าทุกคนให้สิ้นซากแต่แม่ทัพเหลยเอาทหารโผล่มาจับกุมหมิงจูโอ้ยปรบมือโรยฮียังไม่ตายจ้าหมิงจูยังเชิดหน้าบอกว่าพ่อของนางบุกเข้ายึดบัลลังก์แล้วยังไงจวนแม่ทัพก็ต้องสยบแทบเท้านางแม่ทัพเลยหัวเราะแบบฟันแทบหลุดบอกว่าพระเอกวางกำลังไว้รอบวังแล้วรอแค่พ่อนางเดินไปติดกับเท่านั้นหมิงจูหน้าซีดเป็นไก่ต้มนางเอกเลยเดินเข้ามาพูดว่าหมิงจูมักเห็นชีวิตคนอื่นเป็นแค่ใบไม้ใบหญ้าแต่ตอนนี้หมิงจูกำลังจะกลายเป็นนักโทษต่ำต้อยกว่ามดที่นางดูถูกและต้องถูกขังอยู่ในคุกอันมืดมิดไปชั่วชีวิตที่จริงนางไม่มีสิทธิ์จะมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำหมิงจูกรีดว่าต่อให้นางตายไปก็จะให้นางเอกตายไปด้วยแล้วหยิบปิ่นปักผมออกมาจากหัวโอ้ยยังไม่สิ้นอิทธิฤทธิ์ดีนะที่นางเอกฉันไวกว่าจ้าใช้มีดทำครัวในมือจบชีวิตหมิงจูอย่างไวนางเอกแก้แค้นให้ตระกูลได้แล้วพระเอกรีบวิ่งมากอดนางเอกที่กำลังร้องไห้บอกว่าพวกกบฏถูกสังหารหมดแล้วพวกเราทำสำเร็จแล้ววันรุ่งขึ้นทุกคนพร้อมใจกันมาไหว้ป้ายชื่อบรรพบุรุษตระกูลซูนางเอกบอกให้ทุกคนไปสู่สุคติได้เพราะว่านางแก้แค้นคนที่ทำลายตระกูลให้แล้วหลายวันผ่านไปนางเอกแอบได้ยินพระเอกคุยกับฮู้หยินใหญ่เรื่องสมรสพระราชทานตอนแรกพระเอกคิดว่าตัวเองทำผลงานปราบกบฏได้จะขอให้ฮ่องเต้ยกเลิกการแต่งงานแต่กลายเป็นว่าฮ่องเต้ยิ่งเร่งให้แต่งงานกับองค์หญิงซีเหยาในอีก3วันข้างหน้าฮูหยินใหญ่ถึงกระถอนหายใจเพราะฮ่องเต้ต้องใช้การแต่งงานเป็นข้ออ้างมาคุมตระกูลชูฮูหยินใหญ่เชื่อว่านางเอกจะเข้าใจความจำเป็นนี้แต่พระเอกบอกแม่ว่าในใจมีแค่นางเอกคนเดียวถ้าแต่งกับองค์หญิงย่อมไม่เป็นธรรมกับเราทั้ง3คนแต่ท่านแม่พูดได้แค่ว่าราชโองการฝ่าฝืนไม่ได้นางเอกที่ยืนแอบฟังอยู่นานก็เลยพูดขึ้นมาว่างั้นก็ไม่ต้องฝ่าฝืนสำหรับนางการที่ตระกูลชูช่วยล้างมลทินให้ตระกูลซูนะก็ขอบคุณมากแล้วนางไม่อยากให้พระเอกต้องขัดราชโองการแต่ระหว่างเราต้องหย่ากันก่อนเพราะ1ชีวิต1คู่ครองเป็นคำสัญญาที่เราเคยให้กันไว้ที่ผ่านมานางเอกรู้มาตลอดว่าพระเอกต้องแต่งกับองค์หญิงซีเหยาแต่นางก็ยังอยากแต่งเข้าตระกูลชูเพราะความเห็นแก่ตัวที่อยากล้างแค้นให้ที่บ้านถึงตอนนี้นางก็ยังขอเห็นแก่ตัวอีกหน่อยเพราะไม่ต้องการแบ่งสามีกับใครหวังว่าพระเอกจะเข้าใจนางเอกจะเดินจากไปแต่พระเอกไม่ยอมอุ้มนางเอกเลยแล้วบอกว่าเราสัญญากันแล้วว่าไม่ว่าอุปสรรคอะไรจะข้ามไปด้วยกันจะทิ้งกันไปแบบนี้พระเอกไม่ยอมแล้วพระเอกก็อุ้มนางเอกมาที่เตียงจูบอย่างบ้าคลั่งแก้ปัญหาด้วยการอุ่นเตียงไปเลยละกันเนาะฮูหยินใหญ่มาขอบคุณแม่ทัพเหลยที่ช่วยจวนแม่ทัพไว้แต่แม่ทัพเหลยบอกว่าถ้าพระเอกไม่เตือนเรื่องยาพิษตัวเองก็คงไม่รอดตายแบบนี้พูดให้ถูกคือตระกูลชูต่างหากที่มีพระคุณช่วยชีวิตเพื่อเป็นการขอบคุณแม่ทัพเหลยก็มอบปิ่นปักผมให้ฮูหยินแล้วเดินเขินๆออกไปฮูหยินใหญ่รู้ว่าแม่ทัพเหลยมีใจให้นางมาตลอดแต่ไม่สามารถรับน้ำใจที่เกินขอบเขตได้ที่ห้องพระเอกกำลังหวีผมให้นางเอกเบามือคิดหาทางแก้ปัญหานี้ไปด้วยนางเอกก็เลยเสนอว่าให้ลองไปคุยกับองค์หญิงซีเหยาดีๆไหมองค์หญิงอาจจะเข้าใจและไปขอฮ่องเต้ยกเลิกงานแต่งด้วยตัวเองส่วนเทียนเจิดที่อยู่ชายแดนก็เพิ่งได้รับจดหมายจากนายท่านรองให้รีบกลับมาเพราะว่าแม่ถูกหมิงจูสังหารไปแล้วเทียนเจิดร้องไห้ยกใหญ่กับการจากไปของแม่พระเอกตัดสินใจมาพบองค์หญิงด้วยตัวเองบอกว่าแต่งงานแล้วสัญญากันไว้ว่าจะไม่มีคนอื่นองค์หญิงเข้าใจความหมายที่พระเอกจะสื่อทันทีเพราะชีก็อยากมีความรักที่แท้จริงเช่นกันเลยรับปากว่าจะบอกฮ่องเต้ให้แต่ก็ไม่สามารถรับประกันผลได้หลังจากพระเอกออกไปไม่นานฮ่องเต้ก็เข้ามาหาองค์หญิงพอดีองค์หญิงเลยคุกเข่าแล้วบอกว่าไม่อยากแต่งงานขอให้ฮ่องเต้ยกเลิกคำสั่งงานแต่งงานให้เหตุผลว่าชีไม่อยากแต่งกับคนที่ชอบฆ่ากันในสนามรบอยากมีชีวิตมั่นคงอยู่กับพ่อก็พอแล้วฮ่องเต้เดาออกว่าพระเอกต้องมาพูดอะไรสักอย่างแต่สุดท้ายฮ่องเต้ก็ไม่เปลี่ยนใจสั่งให้องค์หญิงเข้าไปที่แต่งงานตามเดิมแต่จะพระราชทานบรรณศักดิ์ให้นางเอกเป็นภรรยารองแล้วยังสั่งว่าถ้าตระกูลฉู่เมินเฉยต่อองค์หญิงจะประหารทั้งตระกูลหลังจากพระเอกรู้ข่าวก็กลับมาที่จวนแบบหงอยๆเข้าไปหานางเอกแบบแกล้งเมาเผื่อนางเอกจะหายโกรธนางเอกรู้ทันแล้วก็ยังรู้สึกขอบคุณพระเอกมากที่พยายามทำให้นางขนาดนี้แต่ถ้าจะให้นางแบ่งพระเอกกับคนอื่นนางก็ทำไม่ได้จริงๆเรียกว่าเข้าทางตันแล้วนางเอกเลยบอกให้พระเอกแต่งงานไปก่อนเพราะยังไงมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงค่อยตัดสินใจกันทีหลังพระเอกมาหาแม่ขอให้ช่วยหาหนทางที่จะไม่ต้องแต่งงานกับองค์หญิงแต่ฮูหยินใหญ่ก็คิดไม่ออกเหมือนกันได้แต่แนะนำให้ลูกไปอยู่เคียงข้างนางเอกมากๆเพื่อให้นางเอกมั่นใจว่าพระเอกจะไม่ปันใจเป็นอื่นแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือนางเอกไม่อนุญาตให้พระเอกเข้าห้องนอนเลยจ้าฮูหยินใหญ่เลยหมดปัญญาจะช่วยลูกชายได้นางเอกกำลังทำอาหารอยู่ในครัวแล้วจู่ๆอิงก็ตะโกนขอความช่วยเหลือนางเอกเลยรีบวิ่งมาดูพร้อมกับมีดในมือ
นางเอกวิ่งออกมาจากในครัวนึกว่าอิงอิงกำลังมีอันตรายแต่ความจริงแล้วเป็นแผนพระเอกยืนถือโคมลอยเขียนว่ารักนางเอกแล้วก็ปล่อยโคมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าสาบานว่าชีวิตนี้จะรักนางเอกคนเดียวถ้าผิดคำสาบานขอให้ฟ้าดินลงโทษนางเอกน้ำตาคลอแล้วทั้งคู่ก็จูบกันแบบดูดดื่มมากไม่นานพระเอกก็เข้าพิธีแต่งงานพระเอกเมาไม้แทบไม่ได้สติอยู่กับแม่ทัพเลยแม่ทัพเองก็เผลอหลุดปากว่าแอบชอบฮูหยินใหญ่มานานแล้วถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถแต่งงานกับคนอื่นได้โดยที่ไม่รู้ว่าฮูหยินใหญ่ได้ยินทั้งหมดฮูหยินใหญ่มาถึงก็สั่งให้ลูกชายกลับไปที่ห้องได้แล้วแต่จะไปห้องไหนก็ตามสบายที่ห้ององค์หญิงซีเหยาชีนั่งเงาอยู่กับสาวใช้และขันทีองค์หญิงก็ยังคิดว่าพระเอกอาจกำลังรับแขกในงานและน่าจะเมามากเลยสั่งให้วี่สาวใช้ของนางเตรียมน้ำชาไว้ให้พระเอกดื่มเพื่อสั่งเมาส่วนพระเอกไม่ต้องเดาก็รู้ว่าตอนนี้อยู่ไหนนั่งมึนๆอยู่ในห้องนางเอกจนนางเอกบ่นว่าพระเอกแต่งกับองค์หญิงไหว้ฟ้าดินด้วยกันแล้วแต่ไม่ยอมไปเปิดผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวมันใช้ได้ที่ไหนพระเอกเลยบอกว่าเดี๋ยวรีบไปแล้วรีบกลับจื่อเสวียนพูดติดตลกว่าถ้าพระเอกไปแล้วกลับมาก็ถือว่าเป็นคนไม่จริงใจแต่ถ้าเปิดผ้าคลุมแล้วไม่กลับมาก็ไม่จริงใจเช่นกันโอ้ยปวดกระบาลแทนเนาะแต่นางเอกก็สั่งให้พระเอกรีบไปพระเอกเข้าไปในห้ององค์หญิงแบบเงาแล้วค่อยๆเปิดผ้าคลุมหน้าให้พระเอกกล่าวคำขอโทษบอกให้นางพักผ่อนซะแต่องค์หญิงมาสวมกอดแล้วบอกให้พระเอกอยู่ต่อแค่คืนนี้คืนเดียวนางไม่อยากให้มีข่าวลือว่าในคืนแต่งงานสามีก็ไม่อยู่ห้องหอนางรู้ว่าพระเอกลำบากใจขอแค่อยู่คุยกันเฉยๆได้ไหมพระเอกดึงมือองค์หญิงออกบอกยอมตกลงจะอยู่ต่อก็ได้แต่มีข้อแลกเปลี่ยนส่วนนางเอกดึกป่านนี้นางก็ยังไม่ยอมนอนปากก็แข็งเนาะบอกว่าไม่รอพระเอกแต่ดูก็รู้ว่านางเอกเครียดจนนอนไม่หลับวีสาวใช้องค์หญิงมาหานางเอกบอกว่าพระเอกอาเจียนเป็นเลือดแล้วหมดสติไปนางเอกรีบตามวี่มาดูอาการพระเอกแต่เจอว่าที่จริงพระเอกไม่ได้เป็นอะไรที่หลอกนางเอกมาเป็นความคิดองค์หญิงด้วยเพราะรู้ว่าทั้งคู่รักกันมากกลัวนางเอกเข้าใจผิดเลยต้องเรียกนางเอกมาดูกับตานางเอกเข้าใจแต่ก็คิดว่าไม่เหมาะที่จะอยู่ที่นี่ต่อเลยจะขอตัวกลับแต่พระเอกดึงแขนไว้บอกว่าถ้านางเอกไปพระเอกจะไปด้วยจนองค์หญิงต้องออกปากขอให้นางเอกนั่งอยู่คุยด้วยกันเอาแล้วไงเขาจะตบกันแย่งผู้ไหมคะในห้ององค์หญิงทั้ง3คนนั่งคุยกันองค์หญิงเล่าว่านางก็มีมุมมองความรักเหมือนนางเอกคือมีคนเดียวไปตลอดชีวิตแต่ทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นอย่างที่นางหวังไว้นางแต่งเข้ามาคือความจริงที่ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นในสายตาคนนอกพวกเราคือครอบครัวเดียวกันต้องรักษาสถานะภายนอกไว้ในเรื่องส่วนตัวนางจะเคารพความเห็นของพระเอกนางเอกแน่นอนนางเอกเห็นความจิตใจดีขององค์หญิงเลยบอกว่าองค์หญิงแต่งมาแล้วก็ถือเป็นสะใภ้ตระกูลชูองค์หญิงขอให้ทั้งคู่เล่าเรื่องความรักให้ฟังส่วนนางเอกก็ขอให้องค์หญิงเล่าเรื่องในวังให้ฟังเช่นกันฮูหยินใหญ่เองก็ส่งชุนเถาไปสืบเพราะยังงงว่าองค์หญิงมีความคิดอะไรกันแน่เช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกออกจากห้ององค์หญิงแบบตาโหลไม่ได้นอนแล้วก็รีบปรึกษาจื่อเสวียนว่าองค์หญิงกับนางเอกจะทะเลาะกันไหมจื่อเสวียนฟันธงว่าชัวร์ค่ะพระเอกก็ยิ่งเครียดไปใหญ่องค์หญิงเดินคุยกับสาวใช้ว่านางแต่งมาแล้วต้องชิงความสุขมาให้ได้แต่นางจะไม่ใช้วิธีสกปรกจัดการกับนางเอกฉลาดและไม่ใช่คนธรรมดาจัดการกับคนแบบนางเอกต้องไม่ช่วงชิงแต่ต้องเป็นเหมือนแสงให้ทุกคนใฝ่หาพระเอกจะได้อยากเข้าใกล้นางแบบไม่ลังเลเอาแล้วไงนางไร้เงียบนางเอกมานั่งจิบชากับฮูหยินใหญ่ท่านแม่ขอให้นางเอกทำอาหารให้กินเพราะว่าไม่ได้กินอาหารฝีมือนางเอกมานานแล้วเขียนเมนูมาพร้อมแต่นอกจากเมนูท่านแม่ยังเขียนอย่างอื่นอย่างยาวสรุปก็คือว่าครอบครัวมีความสุขอยู่ร่วมกันอย่างกลมเกลียวนางเอกถึงกระแซวว่านี่สั่งอาหารหรือว่าสั่งสอนแต่นางเอกก็เข้าใจความหวังดีท่านแม่ทั้งคู่เข้าครัวไปช่วยกันทำท่านแม่ตื่นตาตื่นใจในฝีมือของนางเอกสุดๆแล้วอาหารที่ทำออกมาก็คือน่ากินมากโอ้ยฉันหิวไม่นานฮูหยินใหญ่กับพระเอกพร้อมภรรยาทั้งสองคนก็มานั่งกินข้าวพร้อมหน้าแต่ละคนยังเชิดกันสุดๆจ้าทั้งที่หน้าฉาบไปด้วยรอยยิ้มภายในคือเลิกลักมากพระเอกเผลอชมว่าเหล้าดีแต่ดันลืมไปว่าเหล้านี้เป็นขององค์หญิงเอามาจากในวังพระเอกผิดไปแล้ว1 ดอกองค์หญิงกับนางเอกตักกับข้าววางลงบนจานให้พระเอกพร้อมกันพระเอกก็ไม่รู้จะคีบของใครเข้าปากก่อนจะกินของนางเอกก็ฮองเต้ก็จะคิดว่าตัวเองเหมือนองค์หญิงอาจโดนประหารชีวิตเพราะองค์หญิงมีขันทีตามติดมาด้วยไม่ว่าทำอะไรก็จดไว้หมดพระเอกไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงก็เลยคีบทั้ง2 ชิ้นเข้าปากพร้อมกันแต่ศึกครั้งนี้ยังไม่จบองค์หญิงกับนางเอกคีบน่องไก่ให้พระเอกคนละน่องรอบนี้ดูทรงแล้วยังไงก็ต้องเลือกเนาะคงจะแบบเอาเข้าปาก2 น่องพร้อมกันไม่ได้แต่พระเอกใช้วิธีหันไปหาตัวช่วยส่งน่องไก่ทั้ง2 น่องให้ฮูหยินใหญ่ช่วยกินโอ้ยกดดันเกินแล้วพระเอกก็อ้างว่าปวดท้องลุกจากโต๊ะอาหารไปเลยนางเอกกลับมาที่ห้องสั่งอิงอิงให้เก็บของกลับตระกูลซูด้วยกันแต่อิงอิงไม่เห็นด้วยบอกไปตอนนี้เท่ากับยอมแพ้นะนางเอก
ก็เลยเปลี่ยนใจแต่ยังโกรธอยู่แต่ว่าไม่ต้องเครียดไปนะทุกคนเพราะพระเอกรีบเข้ามาหาแล้วให้เหตุผลว่าทำไปทั้งหมดเพื่อตระกูลฉู่เพราะว่าขันทีเฝ้าอยู่ข้างกายองค์หญิงตลอดถ้าพระเอกทำอะไรไม่ดีต่อองค์หญิงฮ่องเต้ก็อาจจะลงโทษตระกูลฉู่ได้พระเอกเลยไร้ทางเลือกนางเอกประชดทันทีว่างั้นพระเอกก็ดีกับองค์หญิงให้มากๆสิจู่ๆองค์หญิงก็ตามมาถึงห้องพระเอกรีบกอดนางเอกตั้งใจให้องค์หญิงเห็นซึ่งองค์หญิงก็เห็นจริงชีทำเป็นนิ่งบอกว่าพระเอกไม่ต้องสนใจขันทีเพราะว่าองค์หญิงติดสินบนไว้แล้วขันทีจะไม่รายงานเรื่องไม่ดีต่อเต้แน่นอนและนางก็ไม่อยากให้พระเอกนางเอกทะเลาะกันด้วยพระเอกบอกองค์หญิงตรงๆว่ารักนางเอกตระกูลฉู่ละอายใจต่อองค์หญิงมากส่วนนางเอกก็ขอโทษเช่นกันแต่องค์หญิงรีบบอกว่าไม่ต้องรู้สึกแบบนี้เพราะนางบอกแล้วว่านี่คือโชคชะตาของนางพูดจบก็เดินออกไปทันทีนางเอกโผล่ไปกอดพระเอกด้วยความรู้สึกผิดแล้วนางเอกก็เริ่มเห็นใจองค์หญิงขึ้นมาหลังจากพยายามสู้มาหลายยกองค์หญิงก็เริ่มคิดได้ว่าตัวเองตัดสินใจผิดตอนแรกองค์หญิงคิดว่าขอแค่ทำดีพระเอกก็จะใส่ใจตัวเองแต่ว่าในสายตาพระเอกมีแค่นางเอกคนเดียวไม่เหลือที่ให้ใครอื่นแล้วองค์หญิงเสียดายอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเจอพระเอกเร็วกว่านี้เรื่องอาจไม่จบแบบนี้ก็ได้เทียนเจอกลับมาจากชายแดนเพื่อมาไหว้ป้ายแม่ตอนแรกก็โกรธตัวเองที่ไม่น่าไปหลงเชื่อหมิงจูจนทำให้ท่านแม่ต้องจากไปแบบนี้แม่ตอนแรกก็โทษตัวเองซะดิบดีจู่ๆก็หันไปโทษพระเอกที่โชคดีได้เป็นแม่ทัพแล้วยังได้แต่งงานกับองค์หญิงโอ้ยบ้าบอมากโยนความผิดให้พระเอกว่าแย่งทุกอย่างไปทั้งที่เป็นลูกชายคนโตของตระกูลนางเอกกำลังทำกับข้าวอย่างร่าเริงได้ยินเสียงคนเดินมาข้างหลังก็คิดว่าเป็นพระเอกเลยไม่ได้ระวังตัวแต่ว่าพระเอกที่จริงเพิ่งขี่ม้ากลับมาที่จวนแม่ทัพอิงอิงวิ่งมารายงานว่านางเอกกับองค์หญิงถูกจับตัวไปพร้อมจดหมายที่เทียนเจิดเป็นคนเขียนให้พระเอกมาช่วยเมียทั้งสองคนแต่ให้พระเอกไปคนเดียวพระเอกไปตามนัดแล้วก็เจอนางเอกกับองค์หญิงถูกจับมัดไว้แล้วทั้งสองสาวก็กระอักเลือดออกมาเทียนเจิดบ้าไปแล้วบอกว่าให้ทั้งคู่กินยาทะลวงไส้แล้วเทียนเจิดก็มียาถอนพิษแค่หนึ่งให้พระเอกเลือกคือถ้าพระเอกเลือกนางเอกแล้วองค์หญิงตายนี่เท่ากับต้องตายทั้งตระกูลเลยเด้อพระเอกรีบเข้าไปแก้มัดให้นางเอกก่อนจากนั้นก็แก้มัดให้องค์หญิงทั้งสองสาวยินไม่ไหวล้มลงกับพื้นนางเอกสั่งให้เอายาถอนพิษให้องค์หญิงส่วนองค์หญิงก็สั่งให้เอายาถอนพิษให้นางเอกคนที่สับสนที่สุดน่าจะเป็นพระเอกนี่แหละพระเอกหันไปบีบให้เทียนเจิดส่งยาถอนพิษมาเพิ่มแต่เทียนเจิดบอกว่าต่อให้ฆ่าเทียนเจิดตรงนี้ก็มียาถอนพิษแค่ชุดเดียวเท่านั้นพระเอกไม่รู้จะทำยังไงได้แต่กอดนางเอกไว้บอกว่าถ้านางเอกตายไปพระเอกจะตายตามแล้วพระเอกก็เอายาไปใส่ปากบังคับให้องค์หญิงกินแล้วก็กลับมากอดนางเอกไว้ในอ้อมกอดนางเอกบอกลาพระเอกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็น็อกทันทีพระเอกยกมือเตรียมจะตามนางเอกไปอีกคนแต่องค์หญิงห้ามไว้บอกว่านางเอกยังไม่ตายนี่พระเอกจับชีพจรนางเอกถึงได้รู้ว่านางเอกยังอยู่เทียนเจิดเฉลยว่ามันไม่ใช่ยาทะลวงไส้ที่ทั้งสองสาวกินเข้าไปเป็นยานอนหลับธรรมดาเท่านั้นโอ้ยยานอนหลับอะไรคะมีการกระอักเลือดได้ด้วยองค์หญิงขอโทษแล้วยอมรับว่าที่จริงเทียนเจิดจะจับตัวพวกนางทั้งคู่มาต่อกรกับพระเอกเทียนเจิดจับตัวนางเอกมาก่อนแต่ตอนจะจับตัวองค์หญิงกลับโดนจับได้องค์หญิงเลยบังคับให้พูดความจริงแล้วองค์หญิงไม่เชื่อว่าในใต้ล่าจะมีรักแท้ก็เลยสั่งให้เทียนเจิดกับดักนี้แต่ตอนนี้องค์หญิงเชื่อแล้วว่าทั้งสองคนรักกันจริงๆองค์หญิงยอมแพ้นางจะขอให้ฮ่องเต้อนุญาตให้หย่ากับพระเอกแล้วก็เสนอว่าถ้าอยากให้ฮ่องเต้ยอมให้พระเอกสละอำนาจทางทหารซะซึ่งพระเอกก็ทำตามที่องค์หญิงแนะนำไม่นานในที่สุดก็ผ่านเรื่องร้ายๆมาจนได้ชุนเถาวิ่งมาบอกฮู้หยินใหญ่ว่าคลอดแล้วแต่พอมาถึงไม่ใช่ลูกพระเอกนะที่คลอดเป็นลูกของฉางซึ่งต่างหากโอ้ยส่วนนางเอกก็เดินออกมาจากจวนท้องใหญ่แบบน่าจะใกล้คลอดแล้วเช่นกันจู่ๆนางเอกก็เจ็บท้องพระเอกเลยรีบพากลับเข้าไปพร้อมเสียงแห่งความสุขของทุกคนเอาจบแบบสวยๆทางเราก็ฟินไปกับความรักที่แท้จริงของทั้งคู่เนาะขอบคุณทุกคนที่ตามฟังเรื่องแม่ครัวน้อยแห่งโจรแม่ทัพมาถึงตรงนี้นะคะแหมพระเอกนางเอกผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเหลือเกินพวกเราก็เช่นกันแล้วไปฟังต่อคลิปหน้ากันนะคะว่าจะมีเรื่องสนุกอะไรมาเล่าให้ฟังอีกคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนกุ๊กไก่อยากจะขอแนะนำแปรงคาบุกิที่เอาไว้เกลี่ยรองพื้นของ Eve and Boy คือได้มาแล้วมันใช้ดีมากเวอร์โยนไอฟองน้ำที่ใช้รองพื้นอันเก่าทิ้งไปเลยทุกคนซื้อหาก็ง่ายกดตามลิงก์ Shopee ไปได้เลยจ้ะมันน้ำหนักเบาพกพาง่ายขนก็นุ่มมากเวอร์เกลี่ยแล้วแบบว่ารูขุมขนเนียนกิ้งไปลองกันเลยทุกคนเชิญตามด่วน